27 ปีจีนี่เรคคอร์ดตอนนี้เรามีศิลปินทั้งหมด31เบอร์นะเป็นค่ายเพลงที่สร้างคนที่มีแรงบันดาลใจคือเขาฉายแสงให้คนที่มันมีความเชื่อให้ดูมีพลังมากขึ้นเยอะมากๆก่อนหน้าที่ Big Ass กับ Body Slam ครับจะเข้ามาสู่จีนี่เนี่ยเริ่มต้นไม่ใช่ค่ายร็อกนะผมก็แอบไม่ได้คิดถึงเรื่องค่ายมันล็อกไหมไม่ล็อกไหมอะไรเงี้ยความล็อกมันอยู่ข้างในอ่ะผมโดนด่าว่ามันทำไมเดี๋ยวนี้ไม่ล็อกเลยอะไรเงี้ยผมเฉยๆมากแต่ถ้าทำไมเดี๋ยวนี้เพลงจีนี่มันไม่ดีเลยเงี้ยผมไม่ได้ผมจะนอนร้องไห้ทันทีโจอี้ตอนนี้ก็กลายเป็นเบอร์ต้นๆของค่ายไปเรียบร้อยทุกคนแบบเซอร์ไพรส์มากๆคือนักร้องบล็อกเกอร์ที่ถือพินอะไรเงี้ยมันก็เป็นภาพใหม่ขึ้นมาอะไรเงี้ยมันโคตรเท่เลยผ่านการอยู่กับจีนี่ทั้งในฐานะศิลปินแล้วก็ตอนนี้กลายมาเป็นผู้บริหารต้องมาเป็นกัปตันของจีนี่แล้วคือมันก็เป็นชาเลนจ์หนึ่งของผมคือจะเรียกว่าเป็นเกมก็ได้จีนี่เรคคอร์ดผมว่ามันเป็นเกมใหญ่เนาะถ้าเป็นฟุตบอลมันก็คือพรีเมียร์ลีกเราก็มีหมวกหลายใบนะผมบริหารที่นี่โดยที่ไม่เคยถอดหมวกของความเป็นพี่ชาย Big Ass เป็นศิลปินในจีนี่ที่ได้รับอภิสิทธิ์อะไรไหมฮะอุ้ย กินน้ำเลยกินน้ำเลยสวัสดีครับผมออฟ Big Ass ครับมือกีตาร์วง Big Ass แล้วก็ผู้บริหาร Genie Records ครับผ่านการติดตามวงของพี่ออฟแล้วแบบเห็นแบบคอนเสิร์ตเริ่มมีคอนเสิร์ตที่เด็กลงเริ่มเห็นเด็กๆไปฟังเพลงเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบมันกลับมายังไงพี่ออฟจริงๆมันก็เราก็เริ่มสังเกตได้เป็นระยะแล้วว่าตามคอนเสิร์ตที่ไปเล่นที่ต่างจังหวัดก็ตามหรือในที่มีเด็กเข้าได้อะไรเงี้ยครับก็จะเริ่มเห็นเด็กตัวน้อยๆอยู่ข้างหน้ามากขึ้นแล้วก็ร้องเพลงเก่าๆของเราได้อะไรเงี้ยแล้วก็มาคอนเฟิร์มชัดๆตรงที่งานมอนสเตอร์ครั้งที่แล้วครั้งปีที่แล้วเพราะว่าจริงๆมอนสเตอร์เนี่ยเขาก็จะเป็นงานสำหรับวงวัยรุ่นเท่านั้นอะไรเงี้ยครับมันก็จะมีโชว์ของจีนี่ที่เขาแบบมีพื้นที่ให้กับจีนี่ค่ายต่างๆอะไรเงี้ยไปโชว์อะไรเงี้ยแล้วในปีที่ผ่านๆมาเราก็เหมือนเราก็ทำโชว์นู่นนี่นั่นไปหลายครั้งแล้วอะไรเงี้ยครับทีนี้เขาก็เหมือนก็พูดคุยกันว่าBig Ass น่าจะมาลองดูพี่อะไรเงี้ยแล้วว่ามันได้เหรอพี่ก็ไม่ใช่วงวัยรุ่นขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ก็น่าสนุกดีแล้วก็ไปเล่นในที่เวทีแบบเวทีเล็กของเขาอะไรเงี้ยครับแต่วันนั้นก็มันก็เหมือนโอ้โหคนเด็กเยอะมากแล้วก็เป็นวันหนึ่งที่รู้สึกแฮปปี้มากแล้วก็เป็นเครื่องยืนยันว่าเด็กเขากลับมาฟังBig Ass จริงๆจริงๆผมว่าไม่ใช่แค่ Big Ass ก็ทิลิฟูวงซิลหรือวงต่างๆที่อยู่ในรุ่นเดียวกันผมว่าเด็กเขากลับไปศึกษากลับไปสนใจเหมือนเรียกว่ากลับมาเฉยเลยใช่หลานผมเองเนี่ยครับก็ไม่เคยพูดคุยกันเรื่องนี้มาก่อนเขาก็รู้แหละว่าเป็นวง Big Ass อะไรเงี้ยแต่พอเขาเริ่มเป็นวัยรุ่นเนี่ยเขาเริ่มมาถามว่าตอนนั้นออฟคิดอะไรถึงได้ทำเพลงนี้ออกมามันแปลกดีแล้วเขาก็บอกว่าเพื่อนๆเขาตอนเนี้ยฟัง Big Ass หมดแล้วนี่ลึกลงไปถึงยุคไหนพี่ออฟหมายถึงว่าเวลาไปโชว์ให้เด็กๆเนี้ยเด็กๆร้องตามได้รีเควสเพลงไปถึงยุคไหนยุคบัคเลยไหมพี่หรือยังใช่ครับผมว่าเด็กๆสมัยนี้เวลาเขาฟังมันมีสตรีมมิ่งที่เขาสามารถเซิร์ชเข้าไปเก่าแค่ไหนก็ได้ง่ายมากๆอะไรเงี้ยเขาก็ได้เข้าไปอยากฟังเพลงลึกๆอันนี้หลานผมเขาบอกเองว่าส่วนตัวเขาว่าเขากลับไปค้นคว้าเขากลับไปชอบเพลงแบบบีไซด์ของเราด้วยซ้ำไปอะไรเงี้ยผมว่าเวลาไปโชว์คอนเสิร์ตแบบรุ่นทาร์เก็ตเดิมเรากับพอแบบมันต้องไปเล่นให้เด็กๆเงี้ยพลังมันบิวต่างกันไหมพี่ออฟผมอยากรู้เงินก็ทุกครั้งที่ไปเล่นคอนเสิร์ตมันก็มีแรงส่งซึ่งกันและกันอยู่แล้วเนอะคือถ้าเขาส่งมาแบบเต็มที่เราก็จะมีพลังขึ้นมาอีกโดยแบบธรรมชาติอะไรเงี้ยแล้วพอมันเป็นพลังวัยรุ่นมากๆเราก็ยิ่งรู้สึกแบบไฮป์ตัวเองมากๆรู้สึกแบบโอ้มันมีความสุขอะไรเงี้ยผมว่าแต่วัยรุ่นเขาก็จะมีเพลงแบบหลักๆของเขาเพราะเขาอาจจะไม่ได้ตามเราทุกเพลงอะไรเงี้ยมันจะมีเพลงที่เขาแบบรอฟังเลยอย่างเพลง Big Ass ที่วัยรุ่นขอคือเช่นก่อนตายทุ่มอยู่ในใจอะไรเงี้ย
แล้วก็เล่นของสูงค่าน้อยสมควรตายอะไรเงี้ย ครับ ผมว่าเพลงเหล่านี้มันอย่างน้อยอะไรเงี้ยคือเพลงที่มันอยู่ในหนังในอะไรที่เขาตอนเด็กๆเขาชอบอะไรเงี้ย เวลาไปเล่นเดี๋ยวนี้ไหวใช่ไหมครับ อุ้ยไหว ผมจำได้ว่าเหมือนผมเห็น เป็นลม ผมเห็นคลิปที่ออกมีดมยามีเป็นลมอยู่ คือต้องบอกว่าเป็นเพราะเจ๋ง ครับ เพราะว่าเจ๋งเขาฟิตมากเขาฟิตร่างกายมากคือก่อนไปเล่นคอนเสิร์ตเนี่ยพี่เจ๋งต้องไปยิมตลอด1 ชั่วโมงเพื่อจะมาเล่นคอนเสิร์ตแล้วมีพลังอะไรเงี้ย มันก็เหมือนเราก็เป็นลุงนอนอยู่ในโรงแรม แล้วก็ออกไปเล่นอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกเราก็อยากมีกำลังอยู่บนเวทีให้คงไม่เท่าเจ๋งหรอกแต่ว่าอย่างน้อยก็ไม่ดูเป็นลุงยืนเฉยๆอะไรเงี้ย ครับ ก็พยายามออกกำลังกายพยายามฟิตร่างกายอะไรเงี้ยแต่วันนั้นที่เป็นลมเนี่ยต้องโทษพี่กบทำไมครับ เขากดไอตัวไฟครับมันเป็นไฟสูงแบบ10 เมตรอะไรเงี้ยแล้ววันนั้นพี่กบเป็นคนเป็นโชว์ไดเรคเตอร์แล้วเขาก็ขอกดอันนี้เอง ครับ แล้วช่วง Big Ass ก็เป็นเหมือนพี่กบเขาวางไว้เป็นเทพแห่งไฟก็ไฟมาตั้งแต่เพลงแรกเลยพี่กบก็กดมันมากผมไม่ทราบไงผมก็นึกในใจทำไมเด็กคนนี้มันกดแม่นจังมันกดลงจังหวะตลอดเลยเราก็มันไปเรื่อยๆมันไปเรื่อยๆทีนี้ไอ้ไฟเนี่ยครับมันมีทั้งน้ำมันแล้วมันก็ดึงออกซิเจนบริเวณนั้นไปด้วยแล้วเราก็แบบทำไมเล่นไปเรื่อยๆรู้สึกหายใจไม่ค่อยออกอะไรเงี้ยจนมันเริ่มแบบเหมือนจะเป็นลมอะไรเงี้ยก็เลยสไลด์ข้างไปขอยาดมหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็ดีขึ้นแล้วก็ไปจนจบได้แสดงว่าคลิปนั้นเนี่ยเป็นเพราะว่าโดนเทคนิคเรื่องไฟมันดึงออกซิเจนไปใช่คือถ้าเคยมีประสบการณ์นี้มาก่อนผมก็จะรู้สึกเฮ้ยถอยหน่อยพอมีไฟมันก็เราก็อยู่ห่างหน่อยอะไรเงี้ยแต่วันนั้นผมสู้เลยอยู่ใกล้อย่างนี้เลยฟุบแล้วมันแบบโอ้มันเว้ยถึงช่วงเพลงยักษ์ใหญ่อะไรเงี้ยโอ้มันอย่างนี้มันเหมือนคอนเสิร์ตแบบมอตลี่ครูที่มันไฟแบบท่วมขนาดนี้อะไรเงี้ยก็เป็นอย่างที่เห็นฮะ หลังจากนั้นก็เริ่มถอยเวลามีไฟแล้วก็จะเริ่มประเมินได้อะไรเงี้ยBig Ass เนี่ยน่าจะก้าวข้ามกระแสแฟนเพลงที่ยังคงแบบผมใช้คำว่าคิดถึงยังคงคิดถึงพี่แดกยังคือรู้สึกว่าวันนี้ก้าวข้ามไปแล้วโอ้จริงๆข้ามไปนานแล้วครับนานแล้วผมว่าข้ามแต่ว่าก็ปฏิเสธไม่ได้ก็ยังคงมีคนคิดถึงยังมีคนคอมเมนต์อะไรเงี้ยครับแต่ผมว่าส่วนตัวเราทั้ง5 คนอะไรเงี้ยก็เราข้ามเรื่องนั้นไปนานมากแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็มีความสุขกับวันนี้มากๆอะไรเงี้ยแล้วพี่เจ๋งเขาก็เป็นตัวแทนของ Big Ass ในรุ่นใหม่จริงๆโคตรฟิตอะพี่เจ๋งอะแล้วเขาก็เป็นฟรอนต์แมนที่มีภาพจำในแบบของเขาไปแล้วอะไรเงี้ยเราก็มีความสุขในการออกไปเล่นดนตรีทุกวันอะไรเงี้ยคือก้าวข้ามเนี่ยมันด้วยเวลาด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่างคือเราก็หัวแก่หัวงอกกันแล้วเนาะก็คงไม่ได้แบบมานั่งคิดเรื่องเก่าๆกันเพราะผมก็เห็นหลายๆคลิปช่วงก่อนหน้านี้ใช่มันก็พี่เป็นโอ๊คพี่แดกอะไรก็คุยเจอกันในคลิปก็ลง Facebook อะไรกันก็ทักทายกันปกติแต่คือที่จะถามเพราะว่าคืออย่างในซองโทเปียเองครับพอเวลาลงเพลงหรือลงคอนเทนต์ของ Big Ass อะไรเงี้ยก็จะยังมีอยู่แหละมันก็จะยังมีแฟนเพลงที่ยังแบบอย่างโน้นเว้ยอย่างนี้เว้ยอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยแบบแต่เรากลับรู้สึกว่า Big Ass ในเวอร์ชันที่พี่เจ๋งเป็นฟรอนต์แมนอ่ะผมรู้สึกว่ามันถูกพิสูจน์มาแล้วผ่านไปแล้วเรียบร้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับแล้วเราก็ไม่ได้ไปโกรธเขานะครับคือเราก็เข้าใจเขาแหละเราเคยอยู่ในยุคแวนฮาเลนที่เปลี่ยนจากเดวิดลีรอสเป็นแซมมี่แฮกก้าอะไรเงี้ยซึ่งผมโตมากับแซมมี่แฮกก้าแล้วผมชอบมากอะไรเงี้ยผมชอบทุกอย่างในช่วงแซมมี่แฮกก้ามากเราก็จะยังรู้สึกโอเคกับนักร้องใหม่อะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็จะมีคนที่แบบเดวิดลีรอสสุดคือที่สุดไม่มีใครแทนได้อะไรเงี้ยผมว่ามันก็ผมกลับไปฟังเดวิดลีรอสมันก็ดีมากอะไรเงี้ยแต่ผมก็รู้สึกฝังใจในยุคใหม่ๆของแวนฮาเลนมากกว่าผมว่ามันก็ผมพยายามเอาเรื่องนี้มาคลายปมพวกนี้อะไรเงี้ยคือเราไม่โกรธเลยถ้าคนจะคิดถึงพี่แดกเพราะว่ามันเป็นยุคของเขาเขามีความสุขของนั้นมากๆแล้วเราจะเอาอย่างลบไปลบเขามันไม่ได้อะ
ใช่ จริง เราจะไปบอกว่าพี่ต้องลืมมันนั้นนะน้องต้องลืมมันนั้นนะมันไม่รู้จะทำไปทำไมเหมือนอย่างวันนี้อย่างเช่น Linkin Park เงี้ย ใช่ กระแสก็แบบว่า ใช่ครับ เฮ้ยนักร้องใหม่อะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังแบบ ผมว่าเขาก็ต้องถึงจุดที่แบบ เราทำในสิ่งที่เราทำได้ดีกว่า แล้วเราได้เลือกสิ่งนี้ไปแล้วอะไรเงี้ยเราได้เลือกทางเดินแบบนี้ไปแล้ว แล้วเราก็โอเคนะเราก็ยืนระยะมาได้อยู่กับพี่เจ๋งมา12 ปีแล้วผมว่ามันพี่เจ๋งก็ไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไรแล้ว นอกจากเรามีความสุขกับตรงนี้มากน้อยแค่ไหน เราก็แสดงออกให้ทุกคนเห็นแบบนั้นอะไรเงี้ยครับ แต่พี่ออฟอะเจ๋งเนอะหมายถึงว่าไม่ใช่พี่ออฟแล้วพี่เจ๋งนะหมายถึง ผมว่าพี่ออฟเจ๋งตรงที่แบบ อยู่ในช่วงเปลี่ยนยุคของหลาย ๆ สิ่งเนอะวงตัวเองก็เปลี่ยนจากออริจินอลกลายมาเป็นฟรอนต์แมนคนใหม่อะไรอย่าง ค เงี้ รั ย บ จีนี่ตอนนี้ก็ ก็จากยุคหนึ่งตอนนี้พี่ออฟก็มาดูแลในผมใช้คำว่าเป็น new era ของ ครับ จีนี่ใช่ไหมครับ โอ้โหก็จริงๆ ถ้านับอีกก็เปลี่ยนตั้งแต่ยุคเทปเป็นซีดีเป็นดิจิตอลเป็นสตรีมมิ่งโอ้ผมว่าผมเองก็อยู่ในทุกหลายๆความเปลี่ยนแปลงอะไรเงี้ยครับ อยากรู้ในมุมมองของการที่แบบขึ้นมาแล้วต้องมาดูแลจีนี่แล้วในยุคใหม่ด้วยอะไรเงี้ยพี่ออฟแต่ว่าผมถามแทนแฟนๆก่อนได้ไหมแฟนๆเขาฝากถามผมมาว่าคอนเสิร์ตใหญ่ Big Ass จะมีไหม อุ้ย ไม่ได้ตั้งตัวเลย ผมเชื่อว่าทุกคนอยากเห็น คือจริงๆเราแพลนเรื่องคอนเสิร์ตใหญ่เนี่ยมานานมากแล้วครับ แล้วก็รอทุกอย่างพร้อมอะไรเงี้ยผมว่าก็มีโอกาสครับ แต่ยังไม่รู้เมื่อไหร่ เพราะว่าทุกคนก็ยุ่งมากตอนเนี้ยแล้วเราจะไม่ไปกดดันกับใด ๆ ทั้งนั้น ตอนเนี้ยทุกอย่างของวง Big Ass มันค่อนข้างเป็นธรรมชาติมากเลย พี่กบก็มีงานในแบบพี่กบอาจจะยังไม่ได้ทัวร์กับพวกเรา แต่พี่กบ ครั ก็ บ มีสิ่งต่างๆ ไปสร้างประโยชน์ต่างๆ มากมายมีความสุขใน แก ชี บอ วิ ก ต ผมว่าแกจะหาเรื่องไม่หายไปเรื่อย ไม่หายอยู่แล้วครับ จริงๆ เวลาไปถ่ายรูปโปสเตอร์งานเฟซต่างๆอะไรเงี้ยเดี๋ยวมีพี่กบมั่งเดี๋ยวไม่มีมั่งอะไรเงี้ย ครับ ผมว่าอย่าไปสนใจตรงนั้นเลยครับ บางทีพี่กบเขาก็ติดงานอะไรเงี้ย ครับ พี่กบยังอยู่วง Big Ass แน่นอนอยู่แล้ว แน่นอนอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็มีพี่ตั้มมาช่วยเป็นทัวร์เมมเบอร์ของเราอะไรเงี้ยซึ่งก็ลงตัวกันดีไม่มีอะไรอะไรเงี้ยแล้วก็พี่โอ๊คก็มีวอร์มเรคคอร์ดของเขามีเฟสติวัลของเขาพี่หมูก็สนุกกับการแต่งเพลงให้ศิลปินมากมายอะไรเงี้ยพี่เจ๋งก็สนุกกับการเล่นละครนู่นนี่นั่นคือมันผมก็เองก็สนุกด้วยท้าทายด้วยกับเรื่องที่ผมยังรับผิดชอบอยู่อะไรเงี้ย ครับ คือเวลาเราจะคิดถึงอัลบั้มใหม่ หรือคิดถึงคอนเสิร์ตใหญ่อะไรเงี้ยโอ้มันคงต้องพร้อมจริงๆอะไรเงี้ยมันคงต้องพร้อมที่จะทุ่มเทเวลาลงไปตรงนั้น แม้ว่าลำดับความสำคัญแรกของพวกเราคือ Big Ass อยู่แล้วนะครับ ครับ แต่พอมันต้องใช้พลังงานเยอะมากก็เลยยังไม่อยากคอมมิตกับใครๆเลยว่าเราจะมีคอนเสิร์ตใหญ่เมื่อไหร่ หรือเพราะว่าพอพี่ๆแต่ละคนเริ่มเติบโตอะพอจะทำคอนเสิร์ตใหญ่ตัวเองมันยิ่งคิดเยอะอะไรอย่างนี้ป่ะครับ ผมก็ยังหาเหตุผลไม่ได้ว่าทำไมมันถึงยังไม่ลงตัวสักทีอะไร ครับ แต่ก็ทุกวันที่เราไปเล่นเราก็มีความรู้สึกมันก็ใหญ่ทุกวันเหมือนกันนะเมื่อวานก็เพิ่งไปเล่นคอนเสิร์ตมอนสเตอร์มาผมว่าคนเป็นหมื่นคือมันก็เราก็ฟูลฟิลของเราอยู่ทุกวันอะไรเงี้ยแต่โอเคคอนเสิร์ตใหญ่มันก็คงเป็นหมุดที่พี่เจ๋งต้องไปให้ถึงให้ได้อะไรเงี้ยพวกเราต้องไปถึงให้ได้ แล้วที่ตลกมากคือ มันจะเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกของพวกเรา ยังไม่เคยเหรอ จริงป่ะพี่ออฟ จริง จริงเหรอ ๆมันเลยรู้สึกบีบนิดนึงเหมือนกันเลยคือเราเคยมีคอนเสิร์ตที่คลื่นวิทยุช่วยจัดให้ต่างๆอะไรเงี้ยแต่ว่าคอนเสิร์ตขายบัตรจริงจังที่เป็น Big Ass จริงๆเนี่ย ครับ ยังไม่เคยมี หู ถ้ามันมีเนี่ยมันคือคอนเสิร์ตแรกของพวกเรา แต่ไม่อยากไปฟอร์สมันไม่อยากไปกดดัน ใช่ครับ ใดๆ ผมอยากให้มันเป็นธรรมชาติอะไรเงี้ยแต่ว่าก็คงอีกไม่นานครับ เดี๋ยวเราก็เริ่มคิดเรื่องนี้กันเยอะขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าตอนนี้ต้องไปโม่กับ G27
ใช่ครับ มันยังไงครับพี่ออฟเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ G27 มันจะเป็นยังไงมันคอนเซปต์มันคืออะไรแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นกับ G27 คือ G27 เนี่ยทุกคนคงผ่าน G16 G19 มาแล้วผมว่า G27 มันก็คือหมุดหมายหนึ่งของค่าย Genie Record ที่จะอยากจะมาขอบคุณแฟนเพลงทุกคนที่อยู่ด้วยกันมาทั้ง27 ปีมันเป็นระยะเวลาที่ยาวนานมากแล้วก็คือจุดตั้งต้นของ Genie เราอาศัยความเชื่อเนอะเราอาศัยความที่คนรักดนตรีรักเสียงเพลงมาผลิตผลงานตามความเชื่อของเขา ครับ เพื่อส่งต่อให้กับคนที่รักเสียงเพลงเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วก็ผมว่ามันก็พัฒนาขึ้นไปตามเวลาจนจีนี่มันเกิดเป็นแรงบันดาลใจเป็นสถาบัน ครับ เขาสร้างศิลปินที่ส่งต่อแรงบันดาลใจได้อย่างมากมายอะไรเงี้ยจนถึงทุกวันนี้อะไรเงี้ย ครับ ผมว่าและศิลปินเหล่านั้นยังแอคทีฟมากๆอยู่อะไรเงี้ยอย่างไม่น่าเชื่อผมว่าผ่านจากการทำงานของผมตลอดเวลาประมาณ7 ปีเนี่ย ครับ วงพี่ๆทั้งหลายเนี่ยยังคิดถึงเรื่องอนาคตอยู่เลย ยังไม่มีใครแบบว่า ถอดใจ เมนเทนไปแล้วก็อยู่กันไปอย่างเงี้ยผมว่าไม่มีน้อยมากมีก็น้อยมาก ทุกคนยังคิดถึงเรื่องแบบอัลบั้มใหม่ ฉันอยากจะเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ ฉันอยากจะพัฒนาตรงนั้นตรงนี้อะไรเงี้ยยังไม่ได้พอใจในสิ่งที่ตัวเองทำได้อยู่เลย ทั้งที่มันแต่ละคนก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากๆแล้ว เกินเป้าไป ใช่ ยอะ เขายัง ก มีมิชชั่นในใจอยู่เลยผมว่าในฐานะค่ายเพลงเราก็ควรตอบสนองเรื่องนี้ ครับ G27 มันก็คือหมุดหมายที่จะบอกทุกคนว่าเอ้ยเราขอบคุณทุกคนมากที่ยังอยู่ด้วยกัน แล้วเราจะไปต่อปีที่28 29 30 31ต่อไปแน่นอนเลยแล้วก็เราก็จะไม่หยุดอยู่แค่นี้ เราก็จะพยายามสร้างศิลปินใหม่ๆเพื่อสร้างแรงบันดาลใจต่อไปเรื่อยๆ มันจะเป็นเทศกาลดนตรีของจีนี่ ใช่ครับ ครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่ง ครั้งใหญ่ครั้งหนึ่งรวบรวมทุกวงของจีนี่ออกมา 31 วงของจีนี่ คนลุก คนลุก ทุกวง ทุกวงครับ ทุกวงแล้วก็คือตอนนี้โชว์มันจะเป็นแบบเราจะเอาสิ่งที่ดีที่สุดของแต่ละคนออกมาให้ทุกคนได้เห็น น้องๆที่เขายังเพิ่งเริ่มเนี่ยเขาอาจจะมีเพลงฮิต1 เพลง หรือ ครับ เพลงที่คนรู้จัก1 ถึง 2 เพลงเขาก็จะโชว์เต็มที่อยู่ตรงนั้นแล้วก็ไล่กันไปเรื่อยๆพี่ๆที่มีศักยภาพต่างๆก็โชว์กันอย่างเต็มที่ในเวลาที่มีอยู่ ตอนแรกๆอ่ะที่บอกทุกคนว่าจะทำ G27 กันเนี่ย ครับ มันใจสั่นเนาะมันใจสั่นมากตื่นเต้น มันใหญ่อะ มันใหญ่มาก แต่พอตอนนี้เราคุยงานกันไปประมาณสัก 60% 70% แล้วเนี่ย ครับ ใจก็ยังสั่นอยู่ ขาสั่นตามมาด้วย เพราะมันใหญ่มากมันแบบถือทุกครั้งผมก็ต้องมีสติอ่ะเพราะบางทีมันก็จะพาเราแบบพอขาสั่นแล้วมันจะเริ่มไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองนิดนึง ไม่ค่อยบาลานซ์ ใช่ใช่ก็ในฐานะที่เราเป็นคนเริ่มสิ่งนี้ขึ้นมาเนอะเราก็ต้องโฮสิ่งนี้ให้จบสวยที่สุดให้ได้อะไรเงี้ย G27 เนี่ย มันห่างจาก G19 ตอนปีไหนพี่ออฟจำได้ไหม7-8 ปีแล้วเหมือนกันเนอะ 8 ปีครับ 8 ปี แสดงว่าครั้งเนี้ยก็จะมีศิลปินในช่วงระหว่าง8 ปีเนี้ยที่ซึ่งเป็น8 ปีที่มีศิลปินในจีนี่เกิดขึ้นเยอะมากนะ คือผมว่านะตอนเนี้ยเรามีทั้งหมดศิลปินทั้งหมด31 เบอร์นะครับ ครับ ก็ทุก31 เบอร์เนี่ยเจอกันแน่นอนอะไรเงี้ยแต่ในระหว่างทางตอนนี้ถ้ามันมีอะไรเซอร์ไพรส์อะไรเงี้ยก็เดี๋ยวไปว่ากันตรงนู้นแต่ตอนเนี้ยผมว่าด้วยศิลปินที่เรามีจำนวนเพลงที่ทุกคนอยากจะฟังเนี่ยมันเป็น10 ชั่วโมงอยู่แล้วเลย ผมกำลังจะถามว่า 31 ศิลปินมันคอนเสิร์ตหรือมันต้องกี่ชั่วโมงอะครับพี่ออฟ ผมว่า ตอนนี้วางไว้ประมาณเอาแบบคร่าว ก็จะพยายามให้อยู่ใน10 ชั่วโมงให้ได้อะไรเงี้ยมันจะยาวนานมากครับ แล้วก็ทุกอย่างโปรดักชันทุกอย่างเราก็จัดเต็มครับ เพื่อให้มันคุ้มค่ากับสิ่งที่จะเกิดขึ้นจริงๆอะไรเงี้ย ๆแสดงว่าณตอนนี้เองเนี่ยก็คือเตรียมการไปแล้วเรียบร้อยประมาณ 60-70% ใช่ครับใช่ครับแล้วก็มีสคริปต์เรียบร้อยแล้ว จริงๆก็พี่กบก็คือโชว์ดีเรคเตอร์ของงานนี้อะไรเงี้ยก็ค่อนข้างสบายใจเพราะพี่กบก็
ได้ทำคอนเสิร์ตใหญ่ๆมาเยอะอะไรเงี้ย ครับ ก็เอาอยู่แน่นอนอะไรเงี้ย G27 เนี่ยก็น่าจะเป็นผมใช้คำว่าน่าจะเป็นทั้งคอนเสิร์ตใหญ่เป็นเทศกาลใหญ่แล้วก็น่าจะเป็น next chapter ของ Genie Record ด้วย ครับ มันเป็นอย่างนั้นไหมฮะ มันเป็นอย่างนั้นแน่นอนครับส่วนใหญ่เราก็ต้องจบด้วยว่าทำไมคุณต้องไปดู G27 ครั้งนี้เนาะอะไรเงี้ยผมว่าเราก็อยากจะบอกทุกคนว่าตลอด27ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราทั้งรู้สึกขอบคุณแล้วก็แฟนๆจีนี่ทุกคนเนี่ยก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับพวกเรายังทำงานกันอย่างต่อเนื่องตลอด27ปีที่ผ่านมาเนาะในวันนั้นเนี่ยในคอนเสิร์ต G27 เราก็จะมาร่วมบันทึกสิ่งเหล่านี้ร่วมกัน ครับ แล้วเราก็อยากขอบคุณทุกคนที่อยู่ด้วยกันมายาวนานขนาดนี้ แล้วก็ศิลปินทุกคนก็เต็มที่อยู่แล้วในสนามที่ใหญ่ขนาดนี้ แล้วก็โปรดักชันที่ใหญ่ขนาดนี้ผมว่าทุกคนก็เต็มที่มากๆอยู่แล้ว แล้วก็อยากจะเอาเพลงที่ทุกคนรักมันเอาเพลงที่ทุกคนมีความหลังกับเพลงนู่นนี่นั่นต่างๆของเขาอะไรเงี้ยออกมาโชว์ให้ทุกคนได้ดูอย่างเต็มที่อยู่แล้วแล้วผมเชื่อว่างานที่มันใหญ่ขนาดเนี้ย ครับ เรามักจะทำโดยที่ไม่ได้คิดถึงครั้งต่อไปเพราะฉะนั้นเราใส่กันสุดแน่นอนครับ มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดใน ทุ ค ก รั้ง เรื่อง ฮะ ทุกอย่างทุกองค์ประกอบของคอนเสิร์ตนี้จะต้องใส่กันอย่างเต็มที่แน่นอน ก็ไม่อยากให้ทุกคนพลาดกันครับ เพราะว่า เท่าที่ผมเห็นโครงสร้างเวทีเห็นสคริปต์ทุกอย่างแล้วเนี่ย เห็นโชว์พิเศษต่างๆ แล้วเนี่ยไม่อยากให้พลาดจริงๆครับฉะนั้น11 มกราคมนี้ครับ จองบัตรกันแล้วก็ไปเจอกันวันที่21 กุมภาพันธ์ครับที่ในราชมังที่มันใหญ่มากๆเลย อ๋อจัดราชมังด้วยเหรอครับ เจอกันครับ ครับ G27 ครับ Genie Fest ครับ 27 ปี Genie Record พอพูดถึงคำนี้มันนานจริงๆอย่างที่พี่ออฟบอกนะครับแต่ว่าถ้าเอาแบบที่เรารู้จักกันเนี่ยตั้งแต่วันแรกๆเนี่ยต้องบอกทุกคนก่อนนะโดยเฉพาะแบบคนที่แบบอาจจะเพิ่งรู้จักจีนี่ได้ไม่นานหรืออะไรอย่างเงี้ยจีนี่เนี่ยเริ่มต้นไม่ใช่ค่ายร็อกนะผมเคยมีโอกาสได้คุยกับพี่นิก ครับ แล้วพี่นิกก็เล่าอะไรให้ฟังโน่นนี่นั่นว่าแบบรู้สึกเบอร์แรกจีนี่เมื่อกี้พี่โอ สุเมธ เพิ่งบอกว่า ปัง พี่เมธแอนพี่ปัง ใช่ครับ นุ่มมาก เป็นอะคูสติกแต่พี่ออฟเนี่ยต้องใช้คำว่าผ่านการอยู่กับจีนี่ทั้งในฐานะศิลปิน ครับ แล้วก็ตอนนี้กลายมาเป็นผู้บริหารของจีนี่ด้วย ครับ ใช่ไหมครับผมอยากรู้ว่าพี่มองเห็นอะไรใน Genie Record บ้างตั้งแต่วันที่เราเริ่มเข้ามาเป็นศิลปินก่อนก็ได้ในมุมศิลปินวันนั้น Genie มันเป็นยังไงแล้วตัวพี่ออฟเองทำไมถึงตัดสินใจเดินเข้ามาสู่บ้านของ Genie Record ในตอนนั้นคือตอนนั้นเราก็อยู่มิวสิกบัคเนาะแล้วก็มีอัลบั้ม My World ซึ่งมันก็ถือว่าประสบความสำเร็จไม่สุดละตอนนั้นเรารู้สึกว่าเราแบบประสบความสำเร็จ ครับ ประมาณหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยอันนี้ส่วนตัวของผมเองนะเวลาผมจะทำอะไรผมก็จะสร้างเกมของผมขึ้นมา ครับ ว่าพอเราหมดเกมนี้แล้วเกมต่อไปเราจะทำอะไรผมก็เริ่มสงสัยว่าเอ้ยเราอยู่ที่เนี่ยเราทำ My World แล้วมันเหมือนเราได้เห็นความสำเร็จบางอย่าง รู้สึกว่าเรามีลายเซ็นบางอย่างเกิดขึ้นแล้วอะไรเงี้ยแล้วถ้าเราเอา My World เนี่ยไปอยู่ในค่ายใหญ่ล่ะมันจะเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ย อันนี้คือตอนนั้นเป็นมุมคิดของพี่ออฟ อันนี้คือเกมที่ผมรู้สึกว่ามันท้าทาย ครับ เราอยากทำเหมือนเดิมเลยเราจะทำ My World อีกครั้งแต่จะทำที่แกรมมี่อะไรเงี้ยแล้วก็มาลงตัวที่จีนี่เพราะว่าคุยกันแล้วพี่นิกก็ให้โอกาสเต็มที่ให้อิสระอย่างเต็มที่ผมอยากรู้ว่าวันนั้นน่ะทำไมพี่ออฟถึงมองเป็นจีนี่ในเมื่อณวันนั้นเราย้อนกลับไปประมาณสัก21 ปีที่แล้วครับมันมีค่ายร็อกในแกรมมี่อ่ะมันมีทั้งมอมิวสิกมีมีแมดแคทมีอะไรเต็มไปหมดเลยทำไมถึงมาลงตัวที่จีนี่เรคคอร์ดซึ่งจีนี่นะวันนั้นยังไม่ร็อกเลยด้วยซ้
ผมว่าส่วนหนึ่งเราคงได้ทำงานเบื้องหลังกับทางจีนี่มาบ้างแล้วเราได้เห็นกระบวนการทำงานเราได้พูดคุยกับพี่ๆหลายๆคนในนั้นอะไรเงี้ยพี่หมีที่ทำงานอยู่ตอนนั้นอะไรเงี้ย ครับ แล้วเราก็รู้สึกจริงๆที่ไหนก็ได้นะที่ให้อิสระกับเราไม่ยุ่งเรื่องเพลงของเราอะไรเงี้ย อันนี้คือโจท แต่ ย์ เรารู้สึกว่าเรามาลงตัวที่จีนี่เรคคอร์ดเพราะว่าเหมือนเราได้คุยกันแล้วอะว่าเอามึงทำเลยอะไรเงี้ยแต่เรื่อง MV พี่ขอดูหน่อยนะอะไรเงี้ย แต่เพลงเนี่ยกูไม่ยุ่งเลยอะไรเงี้ย ครับ แล้วเราก็รู้สึกเราก็จะได้เล่นเกมของเราอย่างเต็มที่อะไรเงี้ยก็เลยมาลงตัวที่นี่แล้วตอนนั้นผมว่าจีนี่ก็เป็นค่ายเพลงที่มีแนวคิดที่เหมาะกับเราอ่ะคือเขาคิดศิลปินมันไม่จำเป็นต้องเป็นดาราเท่านั้นก็ได้มั้งหรือว่าศิลปินที่มีความสามารถก็อาจจะแจ้งเกิดได้ในทุกรูปแบบก็ได้เลยคือเหมือนกับพี่นิกเขาวางแผนให้จีนี่เป็นค่ายที่คนแบบรักดนตรีคนมีความสามารถทางด้านดนตรี แต่อาจจะไม่ได้ถูกมองในตอนนั้นอะไรเงี้ยครับ คือเปิดโอกาสให้กับคนที่อาจจะไม่ได้มีต้นทุนเป็นดาราหรืออะไรที่ในยุคนู้น ยังไม่ต้องเวลโนนอะไรขนาดนั้น คือใครมีความสามารถก็มาลุยกันได้เลยอะไรเงี้ย ครับ ก็เลยสุดท้ายก็เลยมาลงที่จี ใช่ นี่ ใช่ครับ ซึ่งผมมาไปอ่านข้อมูลในหลาย ๆ ที่ครับพี่ออฟเขาบอกว่าก่อนหน้าที่ Big Ass จะเข้ามาสู่จีนี่กับบอดี้สแลมครับ ครับ จีนี่แทบจะไม่มีวงร็อกอยู่ในนั้นเลย ถ้าวงที่ดูจะร็อกที่สุดแล้ว แต่ก็ไม่ใช่แบล็กร็อกอ่ะก็น่าจะเป็นพี่พาราดอกซ์ พี่พาราดอก เหมือนพี่ออฟกับพี่บิ๊กแอสกับบอดี้สแลมน่าจะเป็น มาทำให้ที่นี่ มาทำให้จีนี่เปลี่ยนหัวเรือไปทางร็อกอะไรอย่างนี้มันเป็นอย่างนั้นไหมครับถ้าเกิดมองย้อนกลับไป ก็ถ้าตามประวัติที่พี่นิกเล่าก็น่าจะเป็นอย่างนั้นอะไรเงี้ยแต่เรามองภาพตัวเองเป็นแบบเราอยากอยู่ที่สามารถซัพพอร์ตสิ่งที่เราคิดได้อะไรเงี้ย ครับ ซึ่งจีนี่เป็นอย่างนั้นอยู่อะไรเงี้ยแล้วเขาก็เราพูดคุยกันแล้วมันถูกคอไปหมดอะไรเงี้ยพี่นิกก็เต็มที่อะไรเงี้ยแล้วผมก็แอบไม่ได้คิดถึงเรื่องมันค่ายมันล็อกไหมไม่ล็อกไหมอะไรเงี้ยเหมือนเรามีเกมนี้ในใจแล้วเราอยากลุยตรงนี้แล้วอะไรเงี้ยแล้วมันก็เป็นเวทีที่สปอตไลท์มาส่องให้เราจริงๆอะไรเงี้ยคือผมว่าจีนี่มันสร้างเขาเรียกอะไรอะสร้างคนที่มีแรงบันดาลใจคือเขาฉายแสงให้คนที่มันมีความเชื่อให้ดูมีพลังมากขึ้นเยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยในวันที่พี่ออฟเข้ามาแล้วมาทำงานกับจีนี่ครับในรูปแบบการทำงานในการเป็นศิลปินหรือผมใช้คำว่าคอนเซปต์ของจีนี่เรคคอร์ดที่ Big Ass เข้าไปร่วมมือด้วยอะไรอย่างเงี้ยวันนั้นจีนี่เรคคอร์ดคาแรคเตอร์หรือสิ่งที่เขากำลังบอกกับเราในฐานะที่เราเป็นศิลปินอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกอะไรกับเราหรือมันมีเป้าอะไรครับในวันนั้นจริงๆพูดแล้วเราก็คงยังไม่ได้รู้สึกว่าเราเป็นขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าผมว่าเป้าหมายของพี่นี่ก็คือเฮ้ยเองเป็นตัวจริงเปล่าถ้าเป็นตัวจริงอ่ะมาทำงานด้วยกันอะไรเงี้ยเป็นของจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่เราไม่รู้หรอกเราก็ทำงานเองเราก็มีความสุขกับการทำงานของเราอะไรเงี้ยแล้วผมว่าอิสระที่เราได้รับเนี่ยมันก็เหลือเชื่อเนาะเหลือเชื่อที่ค่ายใหญ่ให้อิสระเราขนาดนี้อะไรเงี้ยเราเลือกเพลงโปรโมทเองเราวางแผนเพลง1เพลง2เองคือสามารถวางใช่ก็คือผ่านการพูดคุยพี่นี้ก็ให้คำแนะนำให้ไอเดียอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาก็เหมือนแบบให้เรามีแผนแบบของเราให้เรามั่นใจในสิ่งที่เราเตรียมมาจากบ้านอะไรเงี้ยแล้วผมว่าอันเนี้ยมันสร้างความมั่นใจให้กับศิลปินมากๆแล้วก็พอได้เข้ามาอยู่ที่นี่เยอะขึ้นเรื่อยๆผมก็รู้สึกว่าอิสระเนี้ยมันไม่ใช่เป็นเฉพาะเราอ่ะมันครอบคลุมอยู่กับทุกคนที่ทำงานในจีนี่เรคคอร์ดครับทุกฝ่ายผมว่ามันเจ๋งมากมันเจ๋งมากพี่ออฟทำเบื้องหลังด้วยใช่ไหมครับหมายถึงว่าตอนนั้นก็เป็นนักแต่งเพลงด้วยเป็นโปรดิวเซอร์ด้วยอะไรเงี้ยครับทำตอนที่พี่ออฟเข้ามาอยู่จีนี่แล้วเป็นโปรดิวซ์ให้ใครบ้างครับพี่ตอนนั้นบอดี้แน่ๆอยู่แล้วบอดี้ก็มี
เตปาป้ามั่งอะไรเงี้ยจำได้นะฮะเตปา หญิงล้วนก็เหมือนแต่งเพลง แต่ก็ไม่ได้เยอะมากครับไม่ได้เยอะมาก อือหือ ก็หลักๆ พอย้ายมาก็เราก็เริ่มวางแผน Big Ass แล้วเริ่มวางแผน Body Slam แล้วอะไรเงี้ย ครับ ก็ค่อนข้างไปโฟกัสตรงนั้นมากกว่า ถ้าสำหรับแฟนเพลงน่ะที่ติดตามก็น่าจะเห็นการเติบโตของ Big Ass มาเรื่อยๆเนาะ ครับ แล้วก็เห็นการเติบโตของ Genie Record มาเรื่อยๆด้วยเหมือนกัน แต่ว่ามันมีช่วงไหนที่แบบพี่ออฟรู้สึกว่าเป็นช่วง fail ช่วง down ช่วง pause ระหว่างการทำงานบ้างไหมครับ หมายถึงระหว่างการทำงาน ในฐานะศิลปิน หรือมันสนุกในทุกๆสเตจของมัน จริงๆในฐานะศิลปิน Big Ass เนอะ ครับ เราก็จะมีการพูดคุยการประชุมมีปฏิสัมพันธ์กับค่ายเนี่ย ครับ ปีหนึ่งเนี่ย 2 ครั้ง แค่นั้น ใช่ เพราะว่าพอเราทำเพลงเสร็จ เราประชุม MV เสร็จ เราประชุมคอนเซปต์รวมของอัลบั้มนี้อาร์ตเวิร์กแล้วก็แผนการลดแมพทั้งหมดเป็นยังไง ครับ แล้วพี่ๆเขาก็ลุยกัน แล้วเราก็ออกไปเล่นคอนเสิร์ตแล้วเราก็จะหายไปเลย3 ปีกลับมาใหม่พร้อมกับอัลบั้มใหม่อะไรเงี้ยคือทุกปีเนี่ยผมก็จะได้รับโทรศัพท์จากพี่นิกว่าเอ้ยมึงเพลงเสร็จไหมวะอะไรเงี้ย ปีนี้พร้อมไหมอะไรเงี้ย ครับ ผมก็น่าจะได้นะพี่ปีนี้อะไรเงี้ยมันเหมือนแบบเราก็อยู่กันแบบสบายๆพี่นิกก็ไม่ได้มาฟอร์สว่ามึงต้องออกอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ย ครับ เพราะฉะนั้นความเป็นไปตรงจีนี่ระหว่างที่ผมเป็นศิลปินแล้วก็เป็นโปรดิวเซอร์ให้บริษัทแลมอ่ะ ครับ ก็เราก็จะได้รับรู้ความลำบากของพี่ๆจีนี่ไม่เยอะมากอะไรเงี้ยแต่ก็รู้ถึงความเป็นไปในผ่านวงที่เกิดขึ้นมาใหม่ๆวงที่ย้ายเข้ามาอยู่ แล้วก็แนวโน้มของเทรนด์ดนตรีมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยซึ่งตอนนั้นมันก็ค่อนข้างร็อกมากๆครอบคลุมมากๆแล้วเราก็ถึงช่วงพอมาอยู่จีนี่แล้วมันก็ต้องเรียกว่ามันสำเร็จอย่างที่เราวางแผนไว้อะไรเงี้ย ผมเคยมีโอกาสคุยกับพี่กบครับ เรื่องแบบอย่างการแต่งเพลงให้พี่ๆบอดี้สแลมอะไรอย่างเงี้ยครับพี่กบก็จะเล่าว่าเพลงนั้นเป็นแบบนี้ตอนนั้นพี่ๆบอดี้สแลมเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับแต่อยากฟังพี่ออฟบ้างในมุมของการเป็นโปรดิวซ์ภาพรวมของบอดี้สแลมว่าตอนที่แบบต้องโปรดิวซ์บอดี้สแลมครับมันยากไหมครับ หรือมันถูกวางยังไงทำไมถึงแบบทำให้บอดี้สแลมถึง success ได้ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย บอดี้สแลมเนี่ยมันคือเขาคือวงแรกที่ผมโปรดิวเซอร์แล้วก็เราอยู่ด้วยกันตั้งแต่แรกมากจริงๆมันเหมือนผมกับตูนกับเพื่อนทุกคนเนี่ยมันเชื่อมต่อกันด้วยดนตรีจริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็ผมก็พลังเหลือมากอะไรเงี้ยในการทำงานบอดี้สแลมมันก็หายไปปีหนึ่งเลยกว่าจะได้อัลบั้ม1 ชุดขึ้นมาอะไรเงี้ยตั้งแต่กระบวนการทำเมโลดี้นู่นนี่นั่นคือมันค่อนข้างเราใช้เวลากับบอดี้สแลมเยอะมากอะไรเงี้ยครับแล้วก็บอดี้สแลมเขาเป็นคนที่เอาชีวิตจริงๆของเขาเองอะลงไปในนั้นด้วยอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นเนื้อเพลงหรือสไตล์ดนตรีคือมันต้องเป็นสิ่งที่เขามีความสุขกับมันมากจริงๆคือเราก็อยู่ช่วยเขาเท่าที่เราจะแบบมีกำลังนะแต่จริงๆแล้วสิ่งที่เขาสำเร็จเนี่ยมันเกิดจากวิธีคิดของเขาจริงๆคือความจริงจังในทุกเรื่องความอะไรเงี้ยคือพอมันมาเจอกับเราแล้วมันเหมือนคนพวกเดียวกันอะครับผมก็เป็นคนบ้างงานมากๆอะไรเงี้ยพี่ตูนก็เป็นคนร้องเพลงทั้งวันได้อะไรเงี้ยคือเราสามารถเห็นพี่ตูนร้องเพลงอยู่ตรงไหนก็ได้ในออฟฟิศเนี่ยเขาร้องเพลงทั้งวันไม่มีวันเบื่อเลยอะไรเงี้ยครับคือมันเป็นเรื่องที่ความตื่นเต้นของการได้ทำสิ่งที่มันเราฝันไว้ด้วยแบบมันค่อยๆพัฒนาขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยแล้วมันก็จบเป็นครั้งๆไปพอผ่านชุดแรกไปเราก็เริ่มเห็นโครงสร้างที่มันเป็นไปได้สำหรับวงนี้เนาะวงชอบอะไรคนชอบอะไรมันแมทกันมากขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยคือแรกๆมันก็มีเพลงที่เราก็เป็นทดลองนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่พออัลบั้มต่อมาเนี่ยมันเริ่มเข้มงวดมากขึ้นมันเริ่มงวดมากขึ้นว่าเราโฟกัสที่ตรงไหนดีที่มันจะกลายเป็นลายเซ็นของเขาอะไรเงี้ย
อย่างตอนที่พี่บอดี้มาอยู่จีนี่พอตามกับพี่ตามกัน ยอฟ มา อะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดเราเห็นภาพที่การเปลี่ยนแปลงของบอดี้ที่ชัดที่สุดก็คือตอนที่มาออกอัลบั้มที่แกรมมี่อ่ะ ครับ จากบัคเนี่ยมันเหมือนจะเป็นอีกลุคนึงประมาณนึงมันยังคงเป็นวงร็อกที่มีเพลงรักผมอันนี้ผมในฐานะแฟนเพลงนะแต่พออัลบั้มแรกที่ตอนมาชีนี่รู้สึก Believe ป่ะใช่ครับใช่ไหม Believe เนอะมันเหมือนเปลี่ยนคอนเซปต์ฟึบมันไม่ใช่วงร็อกเพลงรักอีกต่อไปแล้วอะอันนี้ในมุมผมนะมันจะเหมือนกลายเป็นวงร็อกที่มีความเชื่อบางอย่างมีมุ่งมั่นอะไรบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยนี่คือสิ่งที่บอกไปว่าเขาทำงานตามอุดมคติจริงๆอะไรเงี้ยคืออัลบั้ม1อัลบั้ม2เขาก็ชีวิตเขาวนเวียนอยู่กับความรักวนเวียนอยู่กับความผิดหวังต่างๆนู่นนี่นั่นมันก็แสดงออกมาทางเพลงอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เริ่มที่จะมีความมุ่งมั่นบางอย่างในชีวิตอะไรเงี้ยเหมือนเขาเริ่มเชื่อบางอย่างในชีวิตอะไรเงี้ยมันก็มาแสดงออกผ่านอัลบั้ม Believe อะไรเงี้ยแล้วตอนอัลบั้ม Believe พอคอนเซ็ปต์มาเป็นแบบนั้นน่ะอันนี้อยากถามในมุมโปรดิวเซอร์ครับพี่ออฟโอเคกับมันใช่ไหมหมายถึงว่าเฮ้ยมันจะขายได้ใช่ไหมวะคอนเซ็ปต์แบบนี้เฮ้ยมันจะฮิตไม่วะหรืออะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นในฐานะโปรดิวเซอร์พี่ออฟมุมมองกับคอนเซ็ปต์มันเป็นยังไงครับตอนนั้นมีการคุยกันไหมฮะจริงๆถ้ามองย้อนกลับไปอะครับเราคิดเรื่องนี้น้อยมากเลยทุกครั้งที่เราจะทำอัลบั้มใหม่สิ่งแรกที่เราจะคุยกันคือมันจะดีกว่าเดิมได้ยังไงบ้างในทุกๆด้านมีอะไรที่เรารู้สึกว่าในอัลบั้มที่แล้วมันน่าจะดีกว่านี้ครับหรือมีจุดไหนที่เราอยากจะทำให้มันดีขึ้นคือเรามองแต่เรื่องที่มันดีขึ้นตลอดเวลาเลยในอัลบั้มนี้พอมาอยู่ค่ายใหญ่แล้วมีตรงไหนที่เราจะพุชมันออกมาให้มันดีกว่าเดิมคือคำว่าดีกว่าเดิมได้ยังไงบ้างเนี่ยมันคือคำแรกที่เราเริ่มประชุมกันทุกครั้งอะไรเงี้ยอันนี้ในมุมที่ผมคุยกับตูนนะครับชอบจังแล้วมันก็ต่อยอดไปสู่สิ่งต่างๆไปสู่เนื้อหาของเพลงต่างๆผ่านทีมแมงโก้ผ่านสิ่งที่ตูนเล่าให้ฟังผ่านสมาชิกใหม่ที่มาเพิ่มอะไรเงี้ยคือสมาชิกใหม่เขามีกลิ่นอายของความเป็นวงอีโมเนาะเขามีกลิ่นอายของความเป็นนูเมทัลบางอย่างอะไรเงี้ยมันก็เริ่มพัฒนาไปตามชีวิตจริงที่เกิดขึ้นณตอนนั้นอะไรเงี้ยครับแล้วพอหลังจาก Believe ความสำเร็จมันก็ส่งผลให้ชีวิตก็ไปเจอมุมต่างๆมากมายอะไรเงี้ยทั้งแรงกดดันนู่นนี่นั่นชีวิตที่มันอาจจะข้างนอกอาจจะดูสวยงามความคาดหวังต่างๆมันก็ถาโถมเข้ามาครับเขาก็เริ่มมีวิธีคิดเป็น Save My Life ที่แบบว่าเฮ้ยสิ่งเดียวที่จะช่วยชีวิตเขาได้ก็คือดนตรีนี่แหละบริษัทมันพัฒนาไปตามชีวิตที่ผ่านไปจริงๆอะไรเงี้ยครับผมว่า Big Ass ก็เป็นแต่ว่าอาจจะไม่ได้เป็นเท่าบริษัทแลมครับบริษัทแลมเขาจะเชื่อมั่นในสิ่งที่เขาคิดณตอนนั้นมากๆอะไรเงี้ยอย่างเช่นเฮ้ยพี่ผมว่าผมร้องเพลงรักแบบนี้ไม่ได้แล้วว่ะอะไรเงี้ยเพราะเหมือนเขาไม่รู้สึกร้องได้นะแต่ไม่รู้สึกอะไรเงี้ยมันไม่รู้สึกแบบนี้อีกต่อไปแล้วนี่คือเราอยู่กับเขามาตลอดนะเราเห็นในวันที่เขาร้องเพลงนี้แล้วร้องไม่จบสักทีเพราะเขาร้องไห้ตลอดเวลาอะไรเงี้ยทุกครั้งที่อยู่ในห้องอัดกับพี่ตูนก็มันก็จะมีซีนแบบนี้เกิดขึ้นทุกครั้งที่เขาร้องเพลงนี้แล้วเขาต้องหยุดไปแล้วเราก็ทุกห้องก็เงียบแล้วก็ให้เขาได้ร้องไห้จนโอเคแล้วก็หรือไม่โอเคก็เดี๋ยวมาพรุ่งนี้กันใหม่อะไรเงี้ยแต่มาถึงวันหนึ่งที่เขารู้สึกว่าเอ้ยพี่ผมว่าผมไม่รู้สึกแบบนี้เนาะอะไรเงี้ยโอเคแล้วเราจะยังไงกันดีเราก็ต้องอยู่กับเขาในวันนี้อะไรเงี้ยผมว่ากลับไปที่ข้อแรกที่ว่าเฮ้ยมันจะดีขึ้นได้ในพาร์ทไหนได้บ้างเนี่ยครับแล้วพอมาถึงจุดหนึ่งที่ส่วนตัวผมเองก็ติดกับลิมิตนี้เหมือนกันเพราะความรู้สึกผมก็
ผมว่ามันดีที่สุดเท่าที่กำลังผมจะทำได้แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าวิธีคิดนี้เรายังใช้มันอยู่มันก็เริ่มออกไปหาโลกใบนี้แล้วเราจะเอาฝรั่งมามีคนมิกซ์ต่างประเทศนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับเพื่อพัฒนาสิ่งที่เราเชื่อว่าเรายังดีได้มากกว่านี้อีกอะไรเงี้ยภายใต้คำถามแรกของเราว่ามันจะดีกว่านี้ได้ยังไงบ้างมันจะดีกว่านี้ได้ยังไงบ้างอะไรเงี้ยคือที่ผ่านมามันก็ดีมากๆแหละเราก็ทำทุกอย่างแล้วมันก็ทุกคนก็ชอบทุกคนก็ได้แรงบันดาลใจจากสิ่งนี้อะไรเงี้ยครับแต่พอเราตั้งต้นคำถามนี้ทุกครั้งมันก็มีจุดที่ยากขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยแต่ผมก็ยังสนุกกับคำถามนี้นะพี่ตูนเองก็ยังสนุกกับคำถามนี้เหมือนกันอะไรเงี้ยวงเองก็ยังสนุกกับคำถามนี้อะไรเงี้ยคือมันไม่มีการแบบว่าก็ทำเพลงใหม่ไปแหละพี่ไม่มีอะไรมากหรอกอะไรเงี้ยผมว่ามันไม่เคยเกิดขึ้นกับแต่ว่าบอดี้สแลมเลยอะไรเงี้ยแต่หลักๆเนี่ยพี่ออฟก็จะดูผมเชื่อว่าถ้าเกิดในงานเบื้องหลังงานโปรดิวซ์เนี่ยก่อนหน้านี้ก็จะดูแค่บอดี้เป็นหลักกับวงตัวเองใช่ครับใช่ก็หมดเวลาแล้วครับ เพราะว่าหนักหน่วงทั้งสองวงละเอียดยิบทั้งสองวงก็สมมุติทำ Big Ass เสร็จใช่ไหมครับครับเราก็ไปเล่นคอนเสิร์ตใช้เวลาประมาณ3 ปีที่ได้ทัวร์คอนเสิร์ตอัลบั้มนั้นอะไรเงี้ยแต่ใน3 ปีนั้นน่ะสมมติพอเสร็จ Big Ass ปุ๊บผมก็ต้องเริ่มงาน Body Slam เลยทำเพลงกันอย่างน้อยปีหนึ่งปีครึ่งครับบันทึกเสียงกันสัก3 เดือนอะไรเงี้ยแล้วก็มิกซ์เมิร์กอะไรกันจนเสร็จกระบวนการก็ครบ3 ปีพอดีแล้วผมก็ต้องมาทำ Big Ass ใหม่กับเพื่อนๆอีกมันเป็นเซอร์เคิลเป็นลูปที่เผลอแป๊บเดียวก็20 ปีแล้วอะไรเงี้ย แต่ในระหว่างทางที่ทำ Big Ass Body Slam เนี่ยเราก็มีแวะเวียนไปทำเพลงให้ปามี่บ้างอีโบลาบ้างไปโปรดิวซ์คนอื่นบ้างก็ถือว่าเป็นเรื่องใหม่ๆในชีวิตแล้วก็ได้ไปเรียนรู้ว่าคนอื่นเขาทำงานกันยังไงบ้างอะไรเงี้ยไม่งั้นเราก็จะอยู่กันแค่2 คนพี่น้องกันไปมาอะไรเงี้ยก็ได้รับประสบการณ์ใหม่ๆมากขึ้นอะไรเงี้ยครับแล้วจากการเป็นโปรดิวเซอร์ให้วงตัวเองกับบอดี้สแลมครับพี่ออฟก้าวขึ้นมาดูแลจีนี่ในวันนี้ได้ยังไงคือเวลาทุกครั้งที่เราทำงานเราก็ได้คุยกับพี่นิกเนาะเราก็อยู่ในกระบวนการต่างๆอะไรเงี้ยแล้วพี่นิกเขาก็จะชวนอยู่เรื่อยๆว่าออฟอยากมาทำงานด้วยกันไหมอะไรเงี้ยครับออฟน่าจะพอทำได้แหละอะไรเงี้ยผมก็เหมือนยังไม่ค่อยพร้อมนะพี่อะไรเงี้ยครับมาทำงานนี่ก็คือเป็นหนึ่งในทีมโปรโมเตอร์อะไรเงี้ยบริหารยังไม่ถึงกับบริหารมันทำงานในหนึ่งในทีมโปรโมเตอร์1 ทีมอะไรเงี้ยครับแล้ววันนั้นจำได้มันเป็นคอนเสิร์ตงานแถลงข่าวคอนเสิร์ต G19 ครับพอแถลงข่าวเสร็จแล้วไม่รู้ผมคิดอะไรผมก็เดินไปหาพี่นิกแล้วก็บอกว่าพี่ผมว่าผมพร้อมนะก็อยากสนุกกับเรื่องนี้อยากเรียนรู้อะไรเงี้ยพอพี่นิกก็ได้เดี๋ยวมาคุยกันอะไรเงี้ยก็ค่อยๆเริ่มเข้ามาทำงานในพาร์ทนี้อะไรเงี้ยต้องทำอะไรบ้างครับในบทบาทใหม่ของพี่ออฟณตอนนั้นที่พอหลังจากตอบรับจากพี่นิกสิ่งที่มันต้องเป็นการบ้านเรามากขึ้น challenge มากขึ้นหรือโจทย์ของเรามันมีอะไรบ้างตอนนั้นผมว่าโจทย์แรกก็คือเข้ามาเรียนรู้ก่อนว่าจริงๆแล้วหลังบ้านเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างระหว่างที่คือเราอยู่ข้างหน้าตลอดอะไรเงี้ยเบื้องหลังเราก็อยู่ในห้องอัดอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้เราเข้ามาเรียนรู้กระบวนการการสร้างศิลปิน1 เบอร์เนี่ยมันมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยมันใช้งบยังไงบ้างมันต้องพูดคุยกับใครบ้างอะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นเรื่องการเรียนรู้อยู่ประมาณครึ่งปีเลยครับแล้วผมก็ค้นพบว่าสิ่งที่เราต้องเรียนรู้มากๆคือคนจริงๆงานอ่ะเราได้เรียนรู้มาผ่านทั้งงานของตัวเองผ่านการสอนของพี่นิกอะไรเงี้ยครับผมค่อนข้างเห็นภาพนั้นอยู่แล้วแต่สิ่งที่ผมต้องเรียนรู้ใหม่คือการได้ทำงานกับคนอะไรเงี้ย
มันค่อนข้างใหม่สำหรับผมมาก ครับ คือผมจะทำงานกับคนจำนวนหนึ่งเท่านั้นทำงานกับวงทำงานกับเอนจิเนียร์แล้วก็ทำงานกับเครื่องละเป็นเรื่องบอร์ดเป็นเรื่องเครื่องดนตรีอะไรเงี้ยแต่พอเจอคนเข้าไปจริงๆเนี่ยโอ้จำได้เลยอาทิตย์แรกผมออกไปยืนตรงบันไดหนีไฟแล้วก็มองฟ้าแล้วก็ซึ่งไม่ได้เป็นฟ้าเลยนะเป็นแผ่นอย่างเงี้ย เป็นเพดาน เหม่อขึ้นมาแล้วก็ โอ้นี่มันงานเว้ย10 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย เราไม่เคยทำงานเลย เราทำแต่เรื่องสนุกอย่างเดียวเลย เราทำแต่เรื่องที่เรามันไม่ได้รู้สึกเป็นงานเลยอะไรเงี้ย ครับ แต่อันเนี้ยอาทิตย์แรกของเราที่อยู่ที่เนี่ย โอ้งานจริงๆมันเป็นอย่างนี้เว้ยความรับผิดชอบที่เกิดขึ้นมันทำให้ผมต้องไปนั่งศึกษาวิธีการทำงานกับคนใหม่ทั้งหมดอะไรเงี้ยคือผมว่าทักษะในการทำงานกับคนในสิ่งที่เราเรียนรู้มาผ่านการเป็นโปรดิวเซอร์มันก็จะเป็นอีกบทบาทหนึ่งเนาะ ครับ แต่พอเราต้องอยู่กับคนจริงๆอยู่กับออฟฟิศจริงๆเราก็ต้องเป็นหัวหน้าทีมซึ่งมีลูกทีมอยู่2-3 คนนี่แหละ ครับ ก็เป็นเรื่องใหม่สำหรับเราอะไรเงี้ย วันนั้นที่พี่ออฟเริ่มเข้าไปทำตรงนี้จริงๆจังๆวันนั้นจีนี่มีศิลปินประมาณสัก จริงๆตอนนั้นจีนี่เนี่ยพี่นิกเขาต้องไปดูเรื่องพาร์ทเรื่องดนตรีทั้งหมด ครับ ของแกรมมี่แหละจีนี่ก็จะมีอยู่2-3 ทีมซึ่งดูแลแยกกันศิลปินซึ่งพี่ออฟก็จะเป็นหนึ่งใน 2-3 ทีมนั้น ใช่ครับใช่ครับซึ่งก็มีศิลปินอยู่ประมาณสัก20 เบอร์แหละก็เยอะแหละอะไรเงี้ย ครับ เราเลยต้องจัดทีมกันดูอะไรเงี้ยครับไอปัญหาที่จนทำให้พี่ต้องมองเพดานเนี่ยเรื่องคนเนี่ยมันคืออะไรอะพี่ออฟหมายถึงว่าการตัดสินการบาลานซ์การตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ยครับในฐานะที่จะต้องทำงานกับก็หลายๆเรื่องนะครับแต่ผมว่าอันหนึ่งคือมันเป็นความผิดของเราเองเพราะว่าเราอะเชื่อว่าเวลาเราทำงานอะเฮ้ยแม่งต้องเต็มที่สิต้องบ้าต้องเอานอนก็ต้องคิดถึงตื่นมาก็ต้องคิดถึงอะไรเงี้ยคือมันเป็นธรรมชาติของเราอะนึกออกเนอะครับแล้วผมก็ไม่ได้มีความเป็นหัวหน้าอะไรเงี้ยผมเป็นคนเชื่อเรื่องทีมอะครับผมไม่เคยเรียกใครว่าเป็นลูกน้องผมจะเรียกว่าเราเป็นทีมเดียวกันอะไรเงี้ยครับพอคนเยอะขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยมันก็จะเริ่มเหนื่อยขึ้นเรื่อยๆแล้วมันเป็นความผิดของเราเองที่เราไปคาดหวังอะไรมากเกินไปอะไรเงี้ยแล้วพอมันไม่ใช่มันก็เราก็จะเหนื่อยเองอะไรเงี้ยผมก็ค่อยๆปรับตัวจากเรื่องนี้ขึ้นเรื่อยๆพอเรารู้ว่าเฮ้ยบทบาทตรงเนี้ยเราต้องสร้างเป้าหมายร่วมกันด้วยวิธีใดบ้างอะไรเงี้ยก็ค่อยๆเรียนรู้นะผมก็จริงๆอันหนึ่งผมไม่ได้เตรียมตัวมากับเรื่องนี้เลยครับผมก็มีชีวิตในแบบของผมมาวันนั้นที่เดินไปบอกพี่นิกก็ด้วยความรู้สึกว่าก็อยากเรียนรู้ไว้อะไรเงี้ยไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ผมก็ต้องเรียนรู้เรื่องนี้ใหม่ผ่านหนังสือบ้างอะไรเงี้ยผมก็ต้องไปซื้อหนังสือเป็นผู้นำมันต้องเป็นยังไงว่าอะไรเงี้ยนำทีมต้องนำยังไงคิดว่ามันน่าจะช่วยเราได้ก็ช่วยได้มันก็เติมบางเรื่องที่เราไม่รู้หรือเราอาจจะมองข้ามไปอย่างเงี้ยแล้วก็ปรึกษาพี่ๆก็โชคดีมีพี่ๆหลายๆคนที่แบบว่าให้คำแนะนำอะไรเงี้ยแต่คำแนะนำที่ผมรู้สึกว่าผมปรับตัวน้อยที่สุดก็คือมึงต้องเป็นตัวเองผมก็จริงเนาะไอ้หนังสือเนี่ยผมอ่านไปเนี่ยบางเรื่องมันเกิดวันนี้ไม่ได้หรอกแต่ถ้าผมเป็นตัวเองแล้วพยายามผลักดันสิ่งที่เราเชื่อไปเรื่อยๆในแต่ละวันเนี่ยครับมันน่าจะดีขึ้นนะแล้วถ้ามันไม่ใช่เราทำตรงนี้ไม่ได้ก็แปลว่าเราไม่เหมาะตรงนี้มันผมพยายามทรีตให้มันง่ายขึ้นไม่งั้นผมจะป่วยมากแล้วเราอยู่ในบริษัทที่ทำเรื่องอาร์ตเนาะคนมันก็มีความหลากหลายอะไรเงี้ยเราไม่ต้องเอาอยู่ทุกเรื่องก็ได้อันเนี้ยเป็นข้อที่ผมเรียนรู้มาก
จากที่นี่อะไรเงี้ย ครับ คือตอนเราเป็นโปรดิวเซอร์เนาะหรือเราทำวงตัวเองอ่ะเอ้ยเอาอยู่ทุกเรื่องแหละ อ่าฮะ ไม่ว่าเรื่องไหนมาเถอะเดี๋ยวจะแก้ให้ได้อะไรเงี้ยแต่พอมาอยู่ตรงเนี้ยผมก็ยังพา mindset นี้มาด้วยอะไรเงี้ยฉันต้องเอาอยู่ทุกเรื่องต้องเอาอยู่ทุกเรื่องเนี่ยซึ่งแม่งเป็นภารกิจที่ไม่มีวันสำเร็จผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ต้องเอาอยู่ทุกเรื่องก็ได้ เอาบางเรื่องที่เรา handle ได้แล้วก็มันสำคัญอะไรเงี้ยก็เริ่มรู้จักการเรียงลำดับความสำคัญทั้งเรื่องชีวิตด้วยทั้งเรื่องงานด้วยอะไรเงี้ยเพราะเราก็มิติเราก็เพิ่มขึ้นเนาะเราก็มีลูกวงเราก็ยังเต็มที่อยู่อะไรเงี้ยในพาร์ทโปรดิวเซอร์เราก็ยังสนุกอยู่งานนี้ก็ยิ่งใหญ่มากๆความรับผิดชอบก็มากมายมหาศาลถ้าเราไม่จัดลำดับความสำคัญแล้วก็เรื่องที่เอาไม่อยู่ก็ปล่อยมันไปบ้างเนี่ยผมตายแน่นอน ผมไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งจะต้องมานั่งอยู่เงียบๆคนเดียวตอนเย็นตอนแบบลูกนอนหมดแล้วก็มานั่งเงียบๆแล้วก็ทบทวนอะไรเงี้ยแล้วก็ตื่นเช้ามาแล้วก็เช็คลิสต์วันนี้ต้องทำอะไรบ้างเนี่ยมันไม่เคยเกิดขึ้นกับผมอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างหนักหนาผมว่าปีแรกๆที่พี่นิกไม่อยู่แล้วเนี่ยเป็นปีที่ค่อนข้างยากลำบากมากซึ่งตอนที่พอพี่นิกไม่อยู่เนี่ยครับพี่ออฟก็ขึ้นมาครับแทนจริงสักพักหนึ่งครับผมก็ยังเป็นหัวหน้าทีมหนึ่งอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าวันหนึ่งก็บริษัทก็เรียกไปพูดคุยว่าพี่ออฟต้องเปลี่ยนบทบาทนะพี่ออฟต้องมาดูตรงนี้ทั้งหมดแหละอะไรเงี้ยเราก็เหมือนเดิมก็ตอบรับด้วยความเรียนรู้อยากเรียนรู้ผมก็ลองดูแล้วกันอะไรเงี้ยวันนั้นที่ตอบรับในฐานะที่จะต้องขึ้นมาแทนพี่นิกครับพี่ออฟก็ต้องมาเป็นกัปตันของจีนี่แล้วครับเอาอยู่ไหมครับในใจตัวเอง มันเหมือนที่พี่พูดตอนบิ๊กแอสเหมือนกันนะมันเป็นเกมไหมฮะเมื่อยเลยใช่ครับผมว่าคือสิ่งที่พี่นิกได้สร้างไว้เนี่ยมันยิ่งใหญ่มากพี่นิกสร้างศิลปินที่เป็นหัวแถวอย่างน้อยๆ7 เบอร์ที่ยิ่งใหญ่มากๆอะไรเงี้ยข้อแรกเลยที่ผมคิดก็คือเฮ้ยอย่าไปคิดว่าจะไปแทนใครหรืออะไรโอเคเอาว่าความรับผิดชอบณตอนเนี้ยต้องทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยแล้วสิ่งที่เราได้เรียนรู้มาประมาณ1 ปีถึง 2 ปีเนี่ยเราเห็นปัญหาอะไรบ้างก็ค่อยๆจดวิธีค่อยๆปรับให้จีนี่เป็นอย่าเรียกว่าเป็นสิ่งที่ผมคิดแล้วกันเรียกว่าเป็นแนวทางที่ผมเชื่อว่าเราจะเดินต่อไปได้คือตอนนั้นน่ะคิดแค่ว่าเราต้องไม่ตายก่อนเพราะมันเรื่องใหญ่นะครับการไม่มีพี่นิกเป็นเรื่องใหญ่มากครับไม่ใช่สำหรับผมด้วยสำหรับทุกคนสำหรับศิลปินความเชื่อมั่นต่างๆหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยครับก็ข้อแรกก็คือเราจะประคองมูดนี้ไปยังไงก่อนอะไรเงี้ยเรามาทำบ้านของเราให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันก่อนไหมอะไรเงี้ยนี่คืออย่างแรกที่พี่ออฟเริ่มอยากจะปรับมันใช้คำนี้ผมว่าถ้าเราทำงานกันต่างคนต่างทำกันไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็วันหนึ่งเราก็จะทะเลาะกันอะไรเงี้ยครับก็พยายามค่อยๆมันอาจจะเป็นจุดเล็กๆอะไรเงี้ยครับจริงแล้วไม่ได้มีใครทะเลาะกันหรือไม่ได้มีใครไม่ดีอะไรเงี้ยนะครับแต่แค่รู้สึกว่าถ้าเราไม่รวมศูนย์ไว้ได้เนี่ยวันหนึ่งเราจะมีปัญหาแน่ๆอะไรเงี้ยเพราะว่าตลอดเวลาของจีนี่ที่ทำมาตอนนั้นก็น่าจะสักประมาณ23 ปีแล้วครับเราแข็งแรงอยู่แล้วแค่เราแค่ต้องร่วมมือกันครับเพื่อออกไปสู้กับความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นมากมายอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่รู้โชคชะตาหรือเปล่าคือผมขึ้นมาดูตรงจีนี่ปุ๊บเนี่ยก็เกิดโควิดพอดีคือเรียกว่าแจ็คพอต ยากขึ้นไปอีกเพราะว่าทั้งโลกนี้ไม่มีใครเคยเจอ
ครับ สถานการณ์นี้ในวัยที่เราเป็นอะไรเงี้ยทุกอย่างมันก็ใหม่หมด แล้วก็ต้องปรับตัวทุกวันอะไรเงี้ยก็ต้องคุยซูมกันทุกวัน ครับ หลายๆชั่วโมงอะไรเงี้ยก็แต่ผมว่าช่วงนั้นอ่ะเราเริ่มเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้วเราเริ่มเข้าใจเป้าหมายเดียวกันแล้วอะไรเงี้ย ครับ เออ อันนี้คือเริ่มจากข้างในก่อน เริ่มจากข้างใน เริ่มจากข้างในก่อน แล้วค่อยถ้าเรารู้สึกว่าเราแข็งแรงแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปสู้กับความเปลี่ยนแปลง ผมไม่ได้สู้กับค่ายอื่นนะผมจะบอกทุกคนว่าเฮ้ยเราออกไปสู้ความเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นเถอะเพราะเรากำลังจะถูกทิ้งนะถ้าเราไม่ออกไปสู้มันอะไรอย่างเงี้ย แสดงว่าตอนช่วงที่พี่ออฟขึ้นมาแล้วพี่นิกออกไปช่วงแรกเคว้งกันพอสมควรสำหรับ Genie Record ก็แน่นอนครับ เพราะว่าทุกคนก็ไม่แน่ใจว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรอะไรเงี้ยเพราะจริงๆผมใช้คำว่าศิลปินที่มีความแข็งแรงมากๆเนี่ยเขาก็จะเริ่มคิดถึงอนาคตของเขาว่าเอ้ยไหวไหมเนี่ยไหวไหมว่าอะไรเงี้ยจริงๆเขายังไม่ได้รู้ด้วยซ้ำว่าผมมาทำตรงนี้สักพักใหญ่ๆเลยเพราะผมก็ไม่ใช่เป็นคนแบบประกาศออกตัวออกมาแล้วอะไรเงี้ยผมก็พยายามแบบเฮ้ยอันไหนเป็นงานจริงๆของเราเนาะเราทำมันนั้นก่อนอะไรเงี้ยงาน PR อาจจะไม่จำเป็นตอนนี้เนาะเราก็เร่งทำความเข้าใจในทีมกันก่อนมันอาจจะเป็นเรื่องใหญ่มากๆสำหรับผมที่มันเป็นความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่มากอ่ะเพราะถ้าตรงนี้ล้มเนี่ยมันเท่ากับว่าไม้มาอยู่ที่มึงแล้วมึงก็ล่มสลายไปต่อหน้าต่อตาเนี่ยผมว่าโอ้โหความรู้สึกนี้ก็บีบคั้นเหมือนกันกดดันผมว่ากดดันชิบหายเหมือนกันนะพี่คือกดดันครับคือจะพังในยุคกูไม่ได้อ่ะ ก็แต่มันเป็นไปได้นะครับเพราะมันมีโอกาสเป็นไปได้ตลอดเวลาณวันนั้นมันเป็นไปได้ตลอดเวลาถึงวันนี้เองก็ไม่ได้มีอะไรเมคชัวร์อะไรเงี้ยคือผมก็ต้องต่อสู้กับความคาดหวังนี้ตลอดเวลาอะไรแต่ว่าณวันนี้เองอ่ะเราก็เห็นชัดเจนเหมือนกันนะครับพี่ออฟในฐานะที่เป็นคนฟังเพลงแล้วก็เป็นแฟนเพลงของจีนี่ก็จะเห็นว่าเหมือนจีนี่ก็ค่อยๆผมใช้คำว่าจากตอนแรกในช่วงเวลาที่พี่ออฟบอกช่วงโควิดที่ผ่านมามันก็ค่อยๆเห็นการเปลี่ยนแปลงในหลายๆเรื่องอันนี้หมายถึงคนข้างนอกเห็นแล้วกันครับอย่างศิลปินอย่างเงี้ยก็จะเริ่มมีน้องๆศิลปินรุ่นใหม่ๆเข้ามาอยู่ในบ้านจีนี่มีความวาไรตี้ในเรื่องของแนวดนตรีมากขึ้นหรืออะไรอันนี้พี่ออฟเริ่มต้นมันยังไงครับหมายถึงว่าในการที่จะเลือกหรือคัดเลือดใหม่ๆของจีนี่นะตอนนั้นมันถูกวางแบบไหนพี่หรือโจทย์มันคืออะไรตอนนั้นจริงๆโจทย์แรกของสิ่งที่ได้รับมาตอนเข้ามาดูแรกๆเลยก็คือสร้างศิลปินใหม่อันนี้คือโจทย์ให้ได้ผมก็โอเครับโจทย์มาโดยที่อาจจะยังคิดน้อยไปหน่อยช่วงแรกผมก็บักคั่งเลยศิลปินใหม่เท่านั้นรับมาอันไหนที่เราเชื่อว่าน่าจะพอไปได้มีอนาคตเราก็เอามาลุยกันอะไรเงี้ยก็คือตอนนั้นก็มีศิลปินใหม่ในมือเยอะมากอะไรเงี้ยครับแล้วก็เชื่อว่าเดี๋ยวน่าจะไปได้สักครึ่งนึงเราก็มีความสุขแล้วอะไรเงี้ยแต่ก็ลืมคิดไปว่าจริงๆแล้วความสำคัญของจีนี่นะหลังโควิดเนี่ยครับแองคือศิลปินที่มีอยู่ศิลปินพี่ๆเบอร์ใหญ่ๆที่มีอยู่เนี่ยครับเขาผ่านช่วงเวลาที่เขาไม่เคยเจออย่างโควิดมันดาวความรู้สึกทุกอย่างเขาไปหมดเลยครับแล้วก็ความไม่แน่นอนก็เกิดขึ้นในชีวิตเขาเนี่ยนอกจากเรื่องค่ายแล้วเนี่ยแม่งยังมีเรื่องนี้อีกตอนนั้นผมว่าศิลปินหลายๆคนไม่ต้องจีนี่หรอกจะเสียศูนย์ครับเสียศูนย์วงการเพลงเสียศูนย์เลยพี่ตอนนั้นใช่ครับก็ถือเป็นจังหวะที่โอเคละกันที่เราเริ่มมีเปเปอร์เพนนะเราเริ่มมีโจอี้ที่เริ่มเห็นความสำเร็จแล้ว
แล้วก็ผมก็เริ่มได้สติว่าจริงๆสิ่งสำคัญมากๆจริงๆแล้วของจีนี่ที่เราต้องเข้าไปดูแลจริงๆคือศิลปินพี่ๆที่ยังคงเป็นเส้นเลือดใหญ่มายาวนานเป็น10ปีของจีนี่ของแกรมมี่เนี่ย ครับ เขารู้สึกยังไงกันอยู่ตอนนี้อะไรเงี้ย อืม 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 เราจะพาศิลปินพี่ๆเหล่านี้กลับมาอยู่ในจุดที่พี่เขาควรอยู่กันไหม อืม กันดีกว่าเถอะพวกเรา ก็พูดคุยกับทีมทุกคนว่าในแต่ละปีอ่ะเราจะมีศิลปินเบอร์ใหญ่2-3เบอร์ที่เราจะแบบลุยกับเขาอย่างเต็มที่ แล้วก็ไปจบด้วยคอนเสิร์ตใหญ่ เพื่อพาพี่เขามาในจุดที่เขาดีที่สุดที่เขาอยู่นะทุกวันนี้ให้ได้เลย ครับฮะ ถ้าสังเกตเราก็จะเห็นในแต่ละปีก็จะมีคอนเสิร์ตใหญ่บอดี้สแลม ครับ ปามี่ ฮะ พาราดอกโปเตโต้อะไรเงี้ยคือมันก็เป็นชาเลนจ์หนึ่งของผมอะคือจะเรียกว่าเป็นเกมก็ได้ ครับ เป็นเกมในใจผมว่าเฮ้ยในแต่ละปีเราต้องมีชาเลนจ์ที่ให้พี่ๆเขาแข็งแรงกลับมาให้ได้ คือพี่ๆเขาแข็งแรงอยู่แล้ว แต่ด้วยสถานการณ์ต่าง ๆ เนี่ย เราอาจจะต้องเติมพลังให้เขา เติมไฟ เติมการโปรโมทเติม ครับ ทีมงานต่างๆ เพื่อเข้าไปดูแลเขาให้แข็งแรงอีกครั้งหนึ่งอย่างที่บอกเราก็เลยได้ค้นพบว่าโอ้ยจริง ๆ แล้วพี่โปเตโต้เขาไม่เคยคิดจะถอยหลังเลยเนาะเขาคิดแต่เรื่องไปข้างหน้าตลอดพี่แบงก์ก็ตาม ครับ พี่วงเคลียร์พี่บอดี้สแลมนู่นนี่นั่นพาราดอกเขามีแต่เรื่องไปข้างหน้าหมดเลย อืม ก็รู้สึกดีที่คิดได้ที่คิดทัน เราควรจะเดินไปพร้อมๆกัน ครับ ทั้งศิลปินใหม่ก็มีความจำเป็นมาก ศิลปินที่แข็งแรงอยู่แล้วดูแลเขาอย่างดีก็จำเป็นมากๆเหมือนกัน แต่มันยากเหมือนกันนะครับพี่ออฟศิลปินใหม่ก็ต้องเอาศิลปินเก่าก็ต้องไม่ทิ้ง ถูกไหมเราถ้าเกิดเราพูดแบบให้มันแบบครอบคลุม แต่มันก็ทำให้ผมเกิดสติบางอย่างเนาะว่าแบบ เอ๊ะพี่ๆเขาอยู่มาได้10-20 ปีเนาะไอ้ความแข็งแรงตรงเนี้ย เราอยากให้มันเกิดขึ้นกับศิลปินใหม่ เราจะไม่ทำศิลปินแบบเยอะๆๆๆเพื่อให้เขาสำเร็จปีเดียวแล้วก็แยกย้ายกันไปอะไรอย่างเงี้ยเราต้องมองที่ความยั่งยืนมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย คือผมเลยมีเกมหลังจากนี้ว่าเราต้องโฟกัสมาก ใครที่เริ่มมีกลิ่นของความสำเร็จแล้วเนี่ย ครับ เราจะพุ่งเป้าไปที่เขาเลย เพื่อให้เขาเป็นศิลปินที่สามารถยั่งยืนไปได้อีก10-20 ปี ตอนเนี้ยจีนี่เคยปล่อยเพลงอาทิตย์ละ3 เพลงติดต่อกันแบบหลายๆเดือนอะไรเงี้ย ครับ ทุกคนก็โหลดมาก ก็เป็นบทพิสูจน์ว่าเราทำงานเยอะได้สบายมาก แต่เราอาจจะโฟกัสเขาไม่พอนะอะไรเงี้ยเราก็พยายามดึงสติเหล่านี้กลับมา แล้วอย่างณวันนี้เหลืออาทิตย์ละกี่เพลงฮะ อาทิตย์ละเพลงได้นี่ก็ดีใจแล้วครับ เพราะว่าศิลปินทุกคนก็อยากปล่อยเพลงเนาะเราเข้าใจเรื่องนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เรามี4 ทีมทุกคนก็พร้อมทำงานอย่างหนักทุกวันอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ผมพยายามไม่ทรีตว่าจำนวนเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่เราโฟกัสเขามากพอหรือยังอะไรเงี้ยณตอนนี้อะไรเงี้ยครับมันไม่ใช่เรื่องแบบ เรามีคอมมิตกับบริษัท200 เพลง เราก็จะทำ200 เพลงเลยผมว่ามันอาจจะไม่ถูกต้องเลยมันต้องเป็น200 เพลงที่ถูกโฟกัสอย่างดีในทุกมิติตั้งแต่เริ่มทำเพลงจนจบงาน จนถึงงานโปรโมทอะไรเงี้ย ถ้าเป็นศิลปินใหม่ ที่เริ่มสร้างความมั่นใจให้พี่ออฟในการเข้ามาตั้งแต่เข้ามาดูแลแล้วเป็นศิลปินใหม่แล้วแบบเฮ้ยได้เว้ยอะไรอย่างเงี้ย น่าจะเป็นใครพี่ออฟตอนนั้น จริงๆทุกคนที่ชวนมาอยู่ด้วยกันอ่ะ ครับ ผมอะชอบในศักยภาพของพวกเขาอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วส่วนใหญ่ก็มีความสามารถที่จะเป็นนักแต่งเพลงได้ ครับ นักแต่งเพลงที่ดีได้ในอนาคตอะไรเงี้ยแต่ก็พอจีนี่เรคคอร์ดผมว่ามันเป็นเกมใหญ่เนาะถ้าเป็นฟุตบอลมันก็คือพรีเมียร์ลีกโจทย์มันค่อนข้างใหญ่สำหรับศิลปินที่
ต้องเริ่มสร้างกันใหม่ อืม ผมว่าเขาต้องใช้เวลาพอสมควรที่จะเรียนรู้ในเกมใหญ่ขนาดนี้อะไรเงี้ย ครับ ก็เราจะหายแบบโจอี้เลยแบบออกเพลงแรกแล้วสำเร็จเลยอะไรเงี้ย ซึ่งต้องยกความดีความชอบแบบพี่ต๋อมมากๆพี่ต๋อมเขาเล็งเห็นศักยภาพในตัวโจอี้แล้วก็ อ่าฮะ ทำในสิ่งที่ทุกคนแบบเซอร์ไพรส์มากๆก็คือนักร้องบล็อกเกอร์ที่ถือพินอะไรเงี้ย ครับ มันก็เป็นภาพใหม่ขึ้นมาอะไรเงี้ยทุกวันนี้งานเราก็ทำเพลง ช่วยเขาดูเรื่องเพลง ช่วยดูเรื่องโปรโมท ครับ ส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่งคือเราต้องสร้าง เราต้องปกป้องความเชื่อนั้นให้เขาอยู่ได้ตลอดไป บางคนทำเพลงไม่สำเร็จสัก2-3เพลงเขาก็เริ่ม หรือว่าเขาสิ่งที่เขาเป็นมันไม่ถูกต้องว่าอะไรอย่างเงี้ย อ๋อ โอเค คือถ้าเขาจะอยากทำอะไร หรืออยากจะปรับเปลี่ยนอะไร มันต้องเกิดจากตัวเขาเองอ่ะมันไม่ได้เกิดจากแบบเฮ้ยโลกนี้มันบอกให้มึงเปลี่ยนว่ะอะไรเงี้ย เท่าที่ผมเคยเจอมันมักจะไม่ใช่อ่ะ ครับ ถ้าเขาจะทำอะไรตามความเชื่อของเขาแล้วเขาได้เรียนรู้แล้วพัฒนามัน ผมว่าอันเนี้ย ผมถึงชอบคนที่ดื้อมากกว่าไม่ดื้อ อืม คนที่ไม่ดื้อเลยก็เขาก็จะ เล่นกันไม่หนุก เขาก็จะพร้อมที่จะงงไปกับสถานการณ์ต่างๆ แต่คน ครับ ที่ดื้อมันคือความเชื่อมั่นบางอย่าง อ่าฮะ ไม่ได้ดื้อแบบเป็นคนไม่ดีอะไรเงี้ยมัน ครับ ดื้อในทัศนคติของเขา คือเชื่อในตัวเอง ใช่ อ่า แล้วเรามีหน้าที่ให้โอกาสเขาอะไรเงี้ยเหมือนที่พี่นิกให้โอกาสเราก็เป็นเด็กดื้อมากอะไรเงี้ย ครับ เราเชื่อว่าสิ่งที่เราทำมันดีอะไรเงี้ย อ่า เรามีความสุขกับสิ่งที่เราทำมันก็เกิดเราทุกวันนี้อะไรเงี้ย ครับ ผมก็อยากมีบิ๊กแอสในยุคของผมเหมือนกัน อ่า ผมก็อยากมีบอดี้สแลมในยุคของผมเหมือนกัน ครับ ผมก็อยากมีคนที่แบบว่าเฮ้ยผมเชื่อมั่นในสิ่งนี้มากๆเลย อ่า พี่ เฮ้ยพี่ก็เชื่อเองว่ะ เราก็เดินไปด้วยกันเลย แต่พอเกมมันใหญ่มากเงื่อนไขมันก็เยอะขึ้น ครับ เราก็ต้องให้เวลาเขามากขึ้นเลย ผมอยากรู้โจอี้มายังไงอะพี่ออฟ จริงๆครั้งแรกที่เจอโจอี้ก็คือที่ห้องอัดที่บ้าน ครับ ที่การดีสตูดิโอ ครับ จริงๆ ทีมพี่ต๋อมเขาเป็นคนชวนโจอี้เข้ามาอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเนี่ยมีนักร้อง The Voice จะมาอยู่กับพี่ต๋อมอะไรเงี้ย อืม ชื่อโจอี้ผมขอโทษนะฮะผมไม่รู้จัก อาจจะข้ามไปช่วงนั้นไม่ได้ค่อยได้ดูอะไรเงี้ย ครับ แล้วโจอี้ของผมก็คือเป็นลูกครึ่งมั้ง อ๋อ ตอนแรกยังไม่เจอ ยังไม่เจอ โอเคพี่ต๋อมโจอี้แล้วพี่ต๋อมเขาก็คือเราก็มีอิสระเวลาทำงานก็พี่ต๋อมก็ลุยไปอะไรเงี้ย ครับ โจอี้ลูกครึ่งแน่นอน แล้วก็มีคิวว่าเดี๋ยวโจอี้จะมาอัดที่บ้านอะไรเงี้ย ครับ ก็ดีใจว่าวันนี้ได้เจอโจอี้แล้ว อ่าฮะ ก็วิ่งลงไปก็วันนั้นเจอพี่ต่อซิริฟูเข้ามาตีกลองให้อะไรเงี้ย แล้วก็เจอเพื่อนๆหลายๆคนโจอี้อยู่ไหนฮะมายังโจอี้อ๋อนี่ไงพี่โจอี้นั่งอยู่ตั้งนานแล้ว บอกว่าเนาะก็เลยค่อยๆไล่ไปว่าอ๋อโจอี้เป็นนักร้อง The Voice นะอะไรเงี้ย ครับ วันนั้นก็ได้คุยกันหลายเรื่อง แล้วก็ประทับใจเขาตั้งแต่วันแรกเลย คือเขาแบบวันนั้นเขายังไม่รู้อนาคตตัวเองเลย แล้วเขาก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ย มาทำงานที่เนี่ย3 ปีแล้ว ครับ ถ้ายังไม่ได้เห็นหน้าเห็นหลังอะไรต้องกลับแล้วอะไรเงี้ยผมว่านี่มันผ่านไปเท่าไหร่แล้วอ๋อก็เหลืออีก3 เดือนนะครับ มันก็แบบโอ้ได้ยินแล้วก็รู้สึกอินแบบเขาอะไรเงี้ย ครับ แล้วก็ โอ้วันนั้นเขาก็ร้องเพลง แบบว่าที่มันน่าประทับใจมาก อืม คือผมว่าโจอี้เป็นสิ่งมหัศจรรย์เลยนะครับ คือหลังจากนั้นเนี่ย เราก็ได้ร่วมงานกันบ้างอะไรเงี้ย ในช่วงทำจีนี่ซีซั่นอะไรเงี้ย เราก็จะได้เหมือนได้คุมร้องเขาอะไรเงี้ย อืม ทุกครั้งที่โจอี้ร้องมามันมหัศจรรย์มากสำหรับผมแล้วก็สมมติร้อง10 ครั้งมันไม่มีอันไหนที่ไม่ดีเลย ขึ้นอยู่ว่าเราจะเลือกอันที่ดีที่สุดเป็นอันไหนอะไรเงี้ย ครับ
แล้วเขาพิเศษมากเลย แสดงว่าวันนั้นที่ไปที่สตูของพี่ออฟครับที่การดีอะวันนั้นคือเหมือนกับว่าพี่ต๋อมพาไปเพื่อให้พี่ออฟเห็นเพื่อออดิชั่นเพื่อ เขาพาเพื่อไปอัดเสียงเพลงดวงเดือนเนี่ยครับเพลงแรกของเขาเนี่ยครับ อ๋อคือพี่ต๋อมรับแล้วเรียบร้อย ใช่กระบวนการ ผ่านกันหมดแล้ว เรียบร้อย โอเค เพราะว่าผมได้ยินชื่อโจอี้มานานมากแล้วอะไรเงี้ย แต่โจอี้ก็ตอนนี้ก็กลายเป็นผมใช้ว่าเบอร์ต้นๆของค่ายไปเรียบร้อย ก็เป็นคนที่ฉายแสงมากๆของ แต่มันทำให้จีนี่เปลี่ยนสีไปเยอะเหมือนกันนะก่อนหน้านี้จีนี่ก็จะเป็นวงแต่ละวงก็จะแบบ ดำเท่ๆ อ่า เท่ๆแบบหมายถึงเท่แบบในเมืองหน่อยมีความเท่มีความร็อกมีความแบบบ้านหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่โจอี้มามันมีความเท่แต่เป็นเท่แบบบ้านๆกลิ่นดนตรีอีสานร็อกเข้ามาผสมอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันเท่มากนะครับ มากจริงๆ มันเท่มากนะครับ จริงๆ สิ่งที่พี่ต๋อมทำให้กับโจอี้มันโคตรเท่เลยสำหรับผม มันคือปรากฏการณ์จ ใช่ ริง แล้วผมว่าทัศนคติแรกของจีนี่ก็คือมันคนที่มีความสามารถแล้วก็มีความฝันความเชื่อมันทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้หมด ผมไม่ปิดประตูกับความหลากหลายแล้วผมก็เชื่อว่า ผมโดนด่าว่ามันทำไมเดี๋ยวนี้ไม่ล็อกเลยอะไรเงี้ย ผมเฉยๆมากเลยแต่ถ้าทำไมเดี๋ยวนี้เพลงจีนี่มันไม่ดีเลยเงี้ย ไม่ได้ ผมไม่ได้ ผมจะนอนร้องไห้ทันทีแต่ถ้าบอกโอ๊ยจีนี่ไม่ค่อยล็อกเลยพี่เดี๋ยวนี้อะไรเงี้ย ผมไม่เป็นไรแต่พี่ไม่ดีเพลงไม่ดีเลยอะไรเงี้ย ผมจะคอนเซิร์นมากอะไรเงี้ย ครับผมว่าผมเป็นแบบนี้นะแล้วผมก็เชื่อในความล็อกมันอยู่ข้างในแล้วผมก็ไม่ปฏิเสธที่จีนี่เป็นค่ายล็อกนะคือผมว่าผมอยากให้เรายังเป็นความหวังของวงการเพลงไทยอยู่เนาะ ครับ ซึ่งจีนี่เป็นมาตลอดอะไรเงี้ยคนที่ชอบดนตรีชอบเพลงที่ให้แรงบันดาลใจ ครับ โอเคจะเป็นเพลงรักที่เขาเติบโตมาต่าง ๆ เนี่ย ผมว่าผมเชื่อในมุมนั้นของจีนี่มากกว่า เสียงกีตาร์แรงๆครับเป็นชุดดำเป็นอะไรเงี้ยผมว่าผมเชื่อเรื่องเราทำมันได้ดีพอหรือเปล่าในแบบนั้นอะไรเงี้ยสิ่งที่พี่ต๋อมคิดมันโคตรเท่เลยเขาจะเอาสิ่งที่มันเป็นของโลคอลของเราเนี่ยคือไปอยู่ในทองหล่อให้ได้อย่างเงี้ยแล้วเขาก็ทำได้จริงๆมันบียอนกว่าทองหล่ออีกมันแล้วมันก็เป็นความภาคภูมิใจของประเทศเราด้วยซ้ำไปเนี่ยโจอี้สามารถไปยืนอยู่บนเวทีโลกได้ด้วยการถือผิดนี่ผมว่ามันโคตรเท่เลยมันสุดยอดจริงๆรวมถึงสิ่งต่างๆที่พี่ต๋อมแล้วก็ทุกทีมกำลังทำตอนนี้มันก็ผมไม่ได้ไปจำกัดว่าอย่าทำแบบนี้อย่าทำแบบนั้นอะไรเงี้ยก็อยากให้มันมีมาตรฐานที่ดี แล้วก็ทุกคนมีความสุขกับสิ่งนี้ภาคภูมิใจกับสิ่งนี้คือถ้ามีครั้งไหนที่รู้สึกว่าอยู่กับอันนี้แล้วไม่ค่อยภูมิใจเลยเนาะก็อย่าไปทำมันอะไรเงี้ยอย่าไปทำสิ่งนั้นไม่อย่าไปทำมันอย่าไปทำสิ่งนั้นอะไรเงี้ยแล้วถ้าอย่างนั้นเนี่ยคนที่จะเป็นศิลปินในชีนี่ได้อะถ้าคุณสมบัติที่พี่ออฟบอกว่าไม่มีข้อจำกัดเลยแต่มันน่าจะต้องมีผมเชื่อว่าเป็นเหมือนคอของมันคืออะไรในการที่คุณสมบัติที่การที่จะเป็นศิลปินจีนี่ได้อะไรอย่างเงี้ยผมว่าเขาต้องมีคาแรคเตอร์บางอย่างที่แตกต่างจากคนอื่นอะไรเงี้ยครับแล้วก็ถ้าสามารถทำงานเองได้แล้วงานที่เขาทำเองมันดีผมว่าอันเนี้ยผมไม่ได้มีบรรทัดฐานในเรื่องนี้แบบเข้มข้นมากผมจะรู้สึกผมเชื่อว่าคนนี้แม่งอนาคตมันมีของเนาะอะไรเงี้ยจริงๆผมเชื่อว่าจีนี่มันจะมีศักยภาพที่สุดถ้าศิลปินคนนั้นมีฐานมาแล้วบ้างเหมือนตอนที่ Big Ass หรือ Body Slam เริ่มมาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนนั้นเราจะเห็นศักยภาพเขาชัดและ
หรือถ้ายังไม่ชัดมากเราก็จะได้กลิ่นแล้วว่าคนเนี้ยน่าจะอยู่ที่นี่แล้วเราจะฉายแสงให้เขาได้ ครับ แต่ในฐานะศิลปินใหม่เลยเนี่ย เมื่อก่อนผมก็จะเองต้องทำเพลงเองได้เนาะ อ่าฮะ แต่บางคนไม่ต้องทำเพลงเองได้ หรือทำเพลงเองแล้วไม่ค่อยดีสู้ร้องเพลงที่มีคนมาช่วยทำแล้วเขาสามารถผลักดันสิ่งเหล่านั้นออกไปได้ อ่าฮะ ผมว่ามันก็ทำไมจะไม่ทำล่ะอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นไปได้ในทุกทาง เป็นไปได้ในทุกทางผมหลังๆผมเริ่มอยากทดลองว่าถ้าเรามีดารามาร้องเพลงอยู่ในค่ายบางทีมันก็พยายามไม่มีขีดจำกัด หรือว่าไม่มีตุ๊กตาที่เป็นอย่างนี้แน่ๆเท่านั้นที่จะมาอยู่ที่นี่ได้ คือไม่ได้มีกล่องมาครอบไม่ได้มีอะไรมาตีกรอบกับมัน อยากให้มันเป็นไปได้ในทุกๆทาง ใช่ ณวันนี้ของชีนี่ในมุมของพี่ออฟ ผมว่าความเก่งความสามารถการร้องเพลงเนี่ย มันเป็นเรื่องพื้นฐานที่เขาต้องมีอยู่แล้ว ครับ ผมถามอีกวงหนึ่งได้ไหมเพราะอันเนี้ยผมก็เดาว่าแม้กระทั่งผมเองก็เกินคาดผมเชื่อว่าไม่รู้สิผมเชื่อว่าพี่ออฟเองแม้กระทั่งเป็นผู้บริหารเองหรือแม้กระทั่งก็น่าจะเกินคาดอย่าง Paper Plane อย่างเงี้ยอย่างปรากฏการณ์อีทรงอย่างแบดอย่างเงี้ย คือจะบอกว่ามันถ้าเกิดปรากฏการณ์แบบนี้ได้ยังไงแล้ว Paper Plane มันเขามายังไงเนี่ย จริงๆเปเปอร์เพนอยู่กับจีนี่มานานมากๆแล้วครับนี่เขาเล่น G19 ใช่ เป็นวง Opening Act ด้วยซ้ำไปเลยผมเคยรีวิวเพลงเขาอยู่ตอนนั้นอยู่บนจู๊กอะไรอย่างเงี้ยผมยังจำได้เลยใช่ครับแล้วกับไฮเนี่ยเป็นคนที่ผมเฝ้าติดตามมาตลอดตั้งแต่เห็นเขาลงคลิปตัวเองร้องเพลงในโซเชียลแล้วอะไรเงี้ย ครับ แล้วก็ได้รู้ว่าเขาเป็นซาวด์เอนจิเนียร์อยู่ที่ห้องพี่โน่ ครับ แล้วก็เก่งกาจมากคือผมก็แบบเหมือนแบบเป็น FC เขาชื่นชมในความสามารถเขาเวลาเขาทำเพลง cover หรืออะไรเงี้ยมันดูทันสมัยไปหมดอะไรเงี้ย ครับ แล้วก็ดีใจที่เขาอยู่ที่จีนี่ตอนนั้นอะไรเงี้ย อ่าฮะ พอไฮไปเจอเพลงเสแสร้งซึ่งมันสำเร็จ ครับ คือคนที่มีกระบวนการคิดแบบไฮอ่ะเขารู้เลยว่านี่คือสิ่งที่เขาจะต้องปรับอะไรบ้างคือเขาจะรู้ว่า Key Success มันเจอละ มันเจอบางอย่างที่เขารู้สึกว่าอันเนี้ยมันใช่แล้ว ครับ แล้วทุกอย่างหลังจากนั้นมันคือจะถูกรื้อเกือบหมดอะไรเงี้ยมันก็เกิดเป็นเพลงต่างๆทรงอย่างแบดก็คือเพลงที่เกิดหลังจากเสแสร้ง อ่าฮะ แล้วมันก็เป็นอย่างที่เห็นนะผมว่าทรงอย่างแบดเท่าที่ได้ยินครั้งแรกผมก็เชื่อว่าคนจะชอบเนาะ ครับ แต่มันกลายเป็น มันกลายเป็นปรากฏการณ์บางอย่าง คือที่ขำไม่ที่หัวเราะไม่ได้อะไรเลยนะคือพอคิดภาพในหัวแล้วแบบ คือจริงๆทรงอย่างแบดอะเพลงแม่งโคตรดีเลยเว้ยแบบหมายถึงว่าแบบเพลงมันโคตรผมว่าลงตัวทุกอย่าง แต่ไอที่ผมขำคือ มันไปโดนใจเด็กอย่างนั้นได้ยังไงวะพี่แบบมัน จริงๆมันก็พอมันเริ่มมีคลิปแบบเด็กเต้นเด็กร้องเพลงนี้กันเนี่ยเราก็เริ่มมานั่งคุยกันกับไฮนี่แหละว่ามันเขาก็เป็นนักวิเคราะห์เนอะเขาวิเคราะห์มันก็คงเหมือนแบบสุดคูณเหมือนแบบความง่ายของมันในทุกๆในเมโลดี้อะไรเงี้ยแล้วก็ใน MV ก็มีเรื่องของเด็กที่แบบเล่นเพลงร็อกอะไรเงี้ยมันก็เหมือนแบบมันทุกอย่างมันเอื้อให้เด็กมีความสุขด้วยแล้วก็มันก็เป็นอุปทานหมู่ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย โอ้หลานผมนี่ไปหาหมอคอเลยนะพี่ออฟ โยกกันสนั่นหวั่นไหวพาไปซาฟารีเวิลด์นี่ยังต้องเปิดอ่ะ ซึ่งมันเป็นปรากฏการณ์ที่ถ้าเรียกว่าผมทำงานมา 4-5 ปีเนี่ยอันนี้ถือเป็นเรื่องใหญ่ที่สุดที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ผมทำงานอยู่มันใหญ่โตมากแล้วเราก็เริ่มรู้สึกว่าเราจะแฮนเดิลกับเรื่องนี้ยังไงดีนะอะไรเงี้ยเพราะมันนอกเหนือจากสิ่งที่เราวางแผนไว้อ่าฮะไฟเพลงก็คือเป็นวงบล็อกวัยรุ่นมากๆอะไรเงี้ยใช่คือเราก็พยายามมองทุกเรื่องเป็นเรื่องดีแล้วไฮกับเซนอ่ะเขาก็รับมือกับเรื่องนี้ได้ดีแต่เขารับมือกับสิ่งนี้ได้อย่างมีเหตุผลแล้วก็น่ารักแล้วก็ไม่ได้เสียตัวตนไปจนหมดอะไรเงี้ยผมว่าเขาเก่งมากในเรื่องจริงครับเป็นผมเองผมคงงงอ่ะ
ยังไงดีวะอะไรเงี้ยแต่เขาไม่งงเขาอยู่กับสิ่งนี้ได้ดีอะไรเงี้ย ครับ อยู่กับความสำเร็จที่มันเลี้ยวไปอีกทางหนึ่งได้ดีอะไรเงี้ยผมก็ถ้างั้นก็อยู่กับสิ่งนี้ให้มีความสุขที่สุดอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันเพราะเราก็ไม่รู้ว่ามันจะพาไปทางไหนเนอะแต่ลึกๆเราก็เชื่อแหละว่าวงเขาไม่ได้เริ่มต้นมาแบบนี้ผมว่าสิ่งหลังจากนี้ก็คือแล้วเขาจะกลับไปสิ่งที่เขาตั้งใจยังไงอะไรเงี้ยผมว่าชีวิตของพี่ไฮพี่เซนก็เปลี่ยนไปแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มันทำลายเขาไม่ได้คือความสามารถของเขาอะไรเงี้ยแล้วก็ทัศนคติที่แข็งแรงของเขาผมว่าก็เปเปอร์เพลนก็จะอยู่ต่อไปได้อะไรเงี้ยอย่างแข็งแรงอะไรเงี้ยครับที่พี่ออฟบอกว่าณวันนี้เนี่ยจีนี่มีศิลปินทั้งหมด31เบอร์ถูกไหมครับก็จะมีหลากรุ่นเลยศิลปินใหม่ก็มีรุ่นพี่ที่อยู่มาตั้งแต่แรกตั้งแต่ Big Ass Body Potato ในมุมของพี่ออฟที่เป็นเฮดครับมีวิธีการดูแล transform กับศิลปินแต่ละรุ่นยังไงครับ ผมก็ไม่ใช่คนเก่งเชี่ยวชาญบริหารคนอะไรขนาดนั้นเนาะครับแต่ผมก็เพิ่งมารู้สึกนะคือเราก็มีหมวกหลายใบนะครับบางครั้งเราก็ต้องไปเล่นดนตรีสนุกสนานเมามันบางครั้งก็ต้องเป็นโปรดิวเซอร์บางครั้งก็ต้องเป็นอะไรแต่ผมว่าผมบริหารที่นี่โดยที่ไม่เคยถอดหมวกของความเป็นพี่ชายเลยผมว่าผมอยู่กับเขาแบบพี่ชายมากๆครับผมไม่รู้ว่าศิลปินทุกคนรู้สึกหรือเปล่านะอะไรเงี้ยเพราะผมเชื่อว่าผมทำหน้าที่นี้ได้ดีผมอาจจะคุยเรื่องธุรกิจกับเขาได้ไม่เต็มที่หรอกอะไรเงี้ยครับแต่ในมุมพี่ชายที่ผ่านประสบการณ์ในทุกๆเรื่องมาพอสมควรทั้งร้ายและดีผมว่าผมเป็นพี่ชายเขาได้ผมว่าผมผ่านเรื่องราวการอยู่กับเจเนอเรชันแกปพวกนี้ได้เพราะผมไม่ถอดหมวกความเป็นพี่ชายออกเพราะถ้าวันไหนผมถอดออกผมจะไม่รู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเองเวลาเราคุยกันเรื่องดีๆเราก็คุยกันในฐานะพี่ชายคนหนึ่งเวลาเราคุยกันเรื่องเลวร้ายที่สุดเราก็คุยกับเขาในฐานะพี่ชายคนหนึ่งแสดงว่าพี่ออฟจะไม่พยายามเอาความเป็นผู้บริหารมาคุยกับศิลปินไม่ค่อยผมอย่างเต็มที่ผมก็รู้สึกต้องอธิบายว่าเฮ้ยบริษัทเขาคิดเห็นยังไงบริษัทเขามีหน้าที่ยังไงแล้วก็ธรรมชาติของธุรกิจครับมันเป็นแบบนี้นะอะไรเงี้ยแต่ว่าพี่เข้าใจเองเพราะพี่ก็เป็นศิลปินเหมือนกันอะไรเงี้ยครับแต่ว่าพี่ก็ต้องอยู่ตรงกลางระหว่างศิลปินกับบริษัทเพราะฉะนั้นเราเจอกันตรงกลางยังไงได้บ้างอะไรเงี้ยผมว่าผมสะดวกแบบนี้ผมไม่สะดวกแบบโอเคแค่มาก็เห็นภาพแล้วไม่อะไรเงี้ยผมว่ายอดไม่มาว่ะน้องอะไรเงี้ยผมว่าทุกคนน่าจะรู้สึกได้เนาะผมมีความเป็นหัวหน้าหรือเปล่ายังไม่รู้เลยทุกวันนี้นะผมก็สนุกในทุกๆวันในชาเลนจ์ที่มันเกิดขึ้นอะไรเงี้ยในทุกๆปีเราก็จะในคนทุกคนในทีมก็จะมานั่งแล้วก็ปีนี้เรามีเรื่องสนุกเรื่องอะไรบ้างอะไรเงี้ยปีนี้เราทำแคมปัสทัวร์กันเนาะเราไม่ได้ทำเรื่องนี้นานแล้วออกไปเจอน้องๆออกไปเจออะไรปีนี้เราทำจีนี่100x100กันไหมอะไรเงี้ยปีนี้เราทำจีนี่ซีซั่นไหมครับปีนี้เราจะทำ G27 กันไหมอะไรเงี้ยคือเราก็อยู่กับชาเลนจ์ในแต่ละปีในแต่ละเดือนไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยผมจะพาตรงนี้รอดผมจะพาชีวิตผมรอดแล้วกันครับเพราะไม่งั้นผมจะตายกลางทางแน่นอนคือถ้าผมไม่รอดก็ไม่รอดในความรู้สึกเนาะมันก็จะยิ่งทุกอย่างมันก็จะยิ่งยากเลย
ก็กลับไปที่พี่ๆเขาได้สั่งสอนมาว่าเป็นตัวของตัวเองเนี่ยผมว่าคำนี้มันดันใช้ได้กับทุกเรื่องเลยแม้กระทั่งการเป็นผู้บริหารผมพูดคำนี้ผมยังเขินเลย แต่พี่ออฟเป็นครับ วันนี้พี่ออฟเป็น ผมจริงๆผมยังไม่ชินนะผมก็พยายามหาคำตอบให้ตัวเองว่าเอ๊ะทำไมเราไม่ชินสักทีวะอะไรเงี้ยครับผมยังอยากให้คนจำว่าเป็นBig Big Ass อะไรเงี้ยฮะทุกครั้งที่เดินไปในมุมบริหารผมก็จะรู้สึกก็ทำได้นะแต่ว่าก็เราไม่ได้เป็นตัวของตัวเองมากขนาดนั้นเลยเพราะผมยังอยู่บนเวทีได้อย่างผมยังสามารถลงไปนอนบนพื้นได้อะในความรู้สึกนะแต่ว่าเข่ามันอาจจะไม่ได้ ในความรู้สึกผมยังแบบที่ผมยังมันได้เบอร์นั้นอยู่เลยอะไรเงี้ยแล้วตื่นเช้ามาผมก็ต้องไปแบบวันนี้เรามีเรื่องอะไรต้องทำบ้างจัดการบ้างอะไรเงี้ยก็สนุกดีครับผมพยายามไม่เครียดกับความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในชีวิตนี้ครับมากเกินไปอะไรเงี้ยมันหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยเพราะทุกวันมันจะมีปัญหาให้เราต้องแก้ในทุกๆวันเลยไม่มากก็น้อยไม่ร้ายแรงมาก ก็ร้ายแรงประมาณหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็ผมว่าทุกวันนี้แกรมมี่ก็มีโครงสร้างที่เปลี่ยนไปก็คือมีทีมมาร์เก็ตติ้งขนาดใหญ่มีทีม PR ขนาดใหญ่มีทีมดูแลแพลตฟอร์มดิจิตอลขนาดใหญ่ซึ่งเราต้องคุยกับพี่ๆทุกคนอะไรอย่างเงี้ยเช่นกันผมก็ไปในฐานะพี่คนหนึ่งหรือถ้าเขาแก่กว่าผมก็ไปในฐานะน้องคนหนึ่งมันง่ายมันไม่ใช่ง่ายผมมีความสุขแต่พอตั้ง mindset แบบนี้มันก็ทำให้ทุกอย่างมันดูเบาลงใช่ครับใช่ครับพอมันไม่ได้มีหมวกอะไรแบบนี้ Big Ass เป็นศิลปินในจีนี่ที่ได้รับอภิสิทธิ์อะไรไหมฮะ ในฐานะที่เป็นวงของผู้บริหาร กินน้ำเลย กินน้ำเลย แต่ผมว่ายิ่งยากเข้าไปใหญ่อ่ะ ใช่กำลังจะบอกว่าจริงๆตั้งแต่ทำมาเนี่ยวงที่ทำยากที่สุดคือวง Big Ass ครับ ด้วยความที่เป็นวงตัวเองปะหรือเพราะอะไรฮะคือทุกครั้งเราก็จะทำเพลงเนาะเราก็จะทำเพลงช่วยกันคุยเรื่องจะเอาเพลงไหนเป็นเพลงแรกดีอัดเสียงโอ้นู่นนั่นกว่าจะจบกระบวนการก็ยาวนานมากครับแต่ผมดันต้องเป็นคนสุดท้ายที่จะต้องทำมาสิ่งนี้ออกไปด้วยอะไรเงี้ยคือมันเหมือนเราต้องอยู่ตรงนี้ในอีกหน้าที่หนึ่งอะไรเงี้ยแล้วผมไม่ชอบออกคำสั่งเพื่อนอะไรเงี้ยครับมันยากชิบเป่งเลย ก็อยู่กันไปแบบบิ๊กแอสนี่แหละผมก็ไม่ได้ไปแบบให้สิทธิ์มากกว่าคนอื่นอะไรเงี้ยพี่ลงโทษตัวเองไหมครับสมมติแบบกำหนดบิ๊กแอสต้องสมมติเพลงต้องเสร็จเดือนนี้ในฐานะเฮ้ยวงมึงไม่ เหมือนหนังอ่ะแบบไปนั่งสองเก้าอี้อะไรก็ผมว่าคงโดนคนในทีม นินทาตลอดเพราะว่าจริงๆบิ๊กแอสก็ต้องทำเพลงแล้วอะไรเงี้ยแต่ก็มันก็ยังไม่เกิดขึ้นสักทีอะไรเงี้ยผมก็ทีทเป็นศิลปินคนนึง แต่ว่าอย่างที่พี่ออฟเล่ามาทั้งหมดอ่ะ27 ปีของ Genie Records กับ31ศิลปินณวันนี้เลยเนี่ยนะผมใช้คำว่ามันยาวนานมากแล้วมันก็พิสูจน์ในเส้นทางของ Genie จริงๆนะครับว่ามันประสบความสำเร็จถึงแม้ว่ามันจะถูกเปลี่ยนผมใช้คำว่าเปลี่ยนสีเปลี่ยน direction เปลี่ยนยุคเปลี่ยนใดๆมาก็แล้วแต่ว่าเรามีเพลงของศิลปิน Genie Records อยู่เป็นเพื่อนเราในทุกๆโมเมนต์เหมือนกันอันเนี้ยผมเชื่อว่าเป็นค่ายที่แข็งแรงแข็งแกร่งมากอันนี้ในฐานะคนฟังเพลงครับ Key Success มันคืออะไรอะพี่ถ้าในส่วนตัวผมเนาะผมเชื่อในอิสระแล้วก็ความสุขของศิลปินที่เกิดขึ้นในอิสระนั้นเลยผมเชื่อว่าสภาพแวดล้อมที่มีความคิดสร้างสรรค์มันต้องการอิสระครับ
ขณะเดียวกันมันก็ต้องการคนที่ปกป้องความเชื่อของเขาอะไรเงี้ยผมว่าจีนี่ติดกระดุมเม็ดนี้มาตั้งแต่แรกแล้วมันก็เลยเป็นรากที่แข็งแรงมากผมว่ามันอาจจะเป็นจุดนี้ก็ได้ที่ทำให้ศิลปินจีนี่สำเร็จได้อย่างยาวนานคือผมว่าเวลาศิลปินผ่านการเรียนรู้จากอิสระของเขาเนี่ยครับแล้วถ้าเขาเจอจุดที่มันสักเซสเนี่ยเขาจะแข็งแกร่งมากๆเขาจะอยู่กับสิ่งนี้ได้อย่างยาวนานมากผมว่าเป็นจุดสำคัญที่ทำให้ศิลปินจีนี่แข็งแรงแล้วก็ต้องขอบคุณแฟนเพลงของจีนี่แฟนเพลงของศิลปินจีนี่ทุกคนที่แข็งแรงเหมือนกันผมว่าสิ่งที่พี่นิกเขาพูดตลอดเนอะความถ่อมตัวแล้วก็คิดดีทำดีเนี่ยผมว่าอันเนี้ยเป็นเรื่องที่มันอยู่ใน DNA ของพวกเราไปโดยไม่รู้ตัวครับเวลามีบางเรื่องหรือเนื้อหาบางเนื้อหาที่มันอาจจะเป็นเรื่องปกติสำหรับโลกทุกวันนี้อะไรเงี้ยแต่ผมว่าใน DNA ของจีนี่บางอย่างก็ยังอยากให้เราเป็นค่ายเพลงที่สร้างแรงบันดาลใจเนาะสร้างความเชื่อสร้างสิ่งที่เป็นความหวังให้กับวงการเพลงครับผมอาจจะอธิบายเป็นจุดได้ไม่หมดเพราะผมว่าความสักเซสของจีนี่มันผ่านเรื่องราวมันผ่านความหลากหลายมันภายหลายเหตุการณ์แต่ว่าผมว่าความตั้งใจแรกของจีนี่มันถูกต้องมันเลยแข็งแรงมาจนถึงทุกวันนี้เลยโอเคขอบคุณครับพี่ออฟครับขอบคุณครับขอบคุณครับ